คนโบราณเขาถือสืบต่อกันมา พวกเจ้าเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางบ้านทำงานงกอาบเหงื่อต่างน้ำแทบตาย แต่เงินทองกลับรั่วไหลเหมือนน้ำไหลผ่านตะกร้า ชีวิตมันติดขัดขยับไปทางไหนก็เจอแต่ตอ หรือบางทีเรื่องมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่โชคชะตาฟ้าลิขิตเพียงอย่างเดียว แต่มันอยู่ที่หม้อข้าวหรือถังข้าวสารในครัวของพวกเจ้านั่นแหละเรื่องเล่าวันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องผีสางเทวดาแต่มันคือวิชาชีวิตที่ซ่อนอยู่ในเม็ดข้าวสารขาวๆที่เรากินกันอยู่ทุกวันนี้เองถ้าพร้อมแล้วตั้งใจฟังยายนะเพราะสิ่งที่ยายจะบอกต่อไปนี้อาจจะทำให้ชีวิตที่ขัดสนของเจ้าเปลี่ยนไปตลอดกาลจิตวิญญาณในเมล็ดข้าวและความลับของก้นครัวลูกหลานเอ๋ยรู้ไหมว่าคนสมัยก่อนเขาไม่ได้มองว่าข้าวคือแค่สิ่งที่กินให้อิ่มท้องไปวันๆนะแต่เขามองว่าข้าวทุกเมล็ดมีจิตวิญญาณมีแม่โพธิ์ศพท่านคอยคุ้มครองดูแลอยู่เวลาคนแก่คนเฒ่าเห็นใครกินข้าวทิ้งขว้างหรือเก็บข้าวสารไม่เป็นที่เป็นทางเขาจะดุเอาซะยกใหญ่เพราะนั่นหมายถึงการไม่ให้เกียรติผู้มีพระคุณที่หล่อเลี้ยงชีวิตเรามาตั้งแต่ปู่ย่าตายายท่านสอนเสมอว่าห้องครัวคือหัวใจของบ้านและถังข้าวสารคือคลังสมบัติที่บ่งบอกความมั่งคั่งและมั่นคงของครอบครัวนั้นๆลองสังเกตดูสิลูกวันไหนที่ข้าวสารก้นถังแห้งเหี่ยวหรือปล่อยให้ว่างเปล่าใจคนในบ้านมันจะพลอยห่อเหี่ยวตามไปด้วยความรู้สึกลึกๆมันจะบอกว่าเรากำลังจะอดมันเป็นพลังงานลบที่แผ่ออกมาโดยที่เราไม่รู้ตัวกุศโลบายของคนโบราณที่บอกว่าอย่าปล่อยให้ถังข้าวสารว่างเปล่าแท้จริงแล้วมันคือการสอนให้เราเป็นคนรู้จักเตรียมพร้อมมีการวางแผนล่วงหน้าคนที่ปล่อยให้ข้าวหมดถังแล้วค่อยวิ่งไปซื้อคือคนที่ใช้ชีวิตแบบประมาทไม่มีเงินสำรองไม่มีเสบียงสำรองแล้วแบบนี้ชีวิตมันจะไปมั่นคงได้อย่างไรยายจำได้สมัยยายยังเด็กคุณทวดของยายท่านจะพิถีพิถันมากเรื่องการตั้งถังข้าวสารท่านบอกว่าห้ามตั้งไว้ใต้ขื่อใต้คานหรือห้ามตั้งไว้ในที่อับชื้นมืดมิดเด็ดขาดเพราะที่ตรงนั้นมันสะสมพลังงานที่หยุดนิ่งถ้าเราเอาแหล่งพลังงานชีวิตอย่างข้าวสารไปวางไว้ในที่อับชีวิตคนในบ้านก็จะอับเฉาตามไปด้วยมันเหมือนเป็นการกดทับโชคลาภไม่ให้งอกเงยเจ้าลองนึกภาพดูนะถ้าสมบัติของเจ้าถูกวางไว้ในที่สกปรกเจ้าจะอยากขยับขยายมันไหมข้าวสารก็เช่นกันท่านต้องการที่อยู่ที่สะอาดสงบและสว่างพอประมาณเพื่อให้พลังแห่งความอุดมสมบูรณ์นั้นแผ่กระจายไปทั่วบ้านความเชื่อเรื่องแม่โพธิ์ศพนี้ไม่ใช่เรื่องงมงายนะลูกแต่มันคือการสร้างความกตัญญูต่อธรรมชาติเมื่อเราเคารพในสิ่งที่เลี้ยงชีวิตเราจะมีความละเอียดอ่อนในการใช้ชีวิตมากขึ้นการตักข้าวแต่ละครั้งด้วยความระมัดระวังไม่ให้หกหล่นพื้นคือการฝึกสมาธิและการมีสติถ้าเรื่องเล็กน้อยอย่างข้าวสารเจ้ายังดูแลไม่ได้เรื่องใหญ่ๆอย่างการบริหารเงินทองหรือการจัดการปัญหาชีวิตเจ้าจะทำได้ดีได้อย่างไรกันดังนั้นก้าวแรกของการแก้เคล็ดชีวิตที่ติดขัดไม่ต้องไปไกลถึงวัดไหนหรอกลองเดินเข้าครัวไปดูถังข้าวสารของตัวเองก่อนเถอะว่ามันอยู่ในสภาพไหนสกปรกไหมหรือปล่อยให้แห้งขอดจนเห็นก้นถังหรือเปล่าหากเจ้าเริ่มรู้สึกว่าชีวิตช่วงนี้ทำอะไรก็เหนื่อยฟรีได้เงินมาก็มีเรื่องให้จ่ายออกไปแบบงงๆลองมาสำรวจดูว่าเจ้าเผลอไปลบหลู่แม่โพธิ์ศพโดยไม่รู้ตัวหรือเปล่าการเก็บข้าวสารแบบผิดๆไม่ใช่แค่เรื่องของความเชื่อแต่มันคือการสะท้อนระเบียบวินัยในใจเจ้าเองและถ้าเจ้ายัางคิดว่าแค่เรื่องข้าวสารมันจะส่งผลอะไรนักหนายายอยากบอกว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นเพราะสิ่งที่น่ากลัวกว่าการไม่มีข้าวจะกินคือการที่เจ้าจัดวางตำแหน่งของถังข้าวสารไว้ในจุดที่พิฆาตดวงชะตาตัวเองโดยไม่รู้ตัวซึ่งยายจะขยี้ให้ฟังในตอนต่อไปว่าทำไมตำแหน่งที่ตั้งถึงสำคัญนักตำแหน่งพิฆาตทิศต้องห้ามที่ทำให้อับจนเมื่อกี้เราคุยกันถึงเรื่องจิตวิญญาณของข้าวไปแล้วใช่ไหมลูกหลานคราวนี้มาดูเรื่องที่ใกล้ตัวขึ้นมาอีกนิดแต่คนส่วนใหญ่มองข้ามนั่นคือชัยภูมิหรือที่ตั้งของถังข้าวสารนั่นเองยายเห็นบ้านสมัยใหม่ชอบเอาถังข้าวสารไปวางซุกไว้ใต้ซิงค์หลังน้ำหรือวางไว้ใกล้เตาไฟจนเกินไปรู้ไหมว่านั่นน่ะคือการสร้างความขัดแย้งให้เกิดขึ้นในครัวโดยตรงเลยนะตามหลักความเชื่อโบราณข้าวสารน่ะท่านเป็นธาตุดินที่รอการหล่อเลี้ยงแต่ถ้าเจ้าเอาไปวางใกล้ความชื้นของน้ำมากเกินไปข้าวสารจะบูดเน่าเสียง่ายหรือถ้าใกล้ไฟเกินไปพลังของข้าวก็จะถูกเผาผลาญจนหมดสิ้นคนโบราณท่านสอนนักสอนหนาว่า
ข้าวสารห้ามวางไว้สูงกว่าระดับเอวแต่ก็ห้ามวางติดพื้นดินตรงๆโดยไม่มีอะไรมารองรับเหตุผลก็คือถ้าสูงเกินไปเวลาเราเอื้อมหยิบข้าวมาหุงมันแสดงถึงความลำบากในการหาเลี้ยงชีพเหมือนชีวิตต้องตะเกียกตะกายอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าต่ำเกินไปจนติดพื้นความเย็นจากพื้นดินจะทำให้ข้าวชื้นและที่สำคัญคือมันเป็นการไม่ให้เกียรติของกินอันมีค่าตำแหน่งที่ดีที่สุดคือต้องวางอยู่ในระดับที่หยิบจับสะดวกมั่นคงและมีฐานรองรับที่สะอาดเปรียบเสมือนแท่นบูชาความอุดมสมบูรณ์นั่นเองอีกเรื่องที่สำคัญมากคือห้ามตั้งถังข้าวสารให้ตรงกับประตูครัวหรือประตูบานเด็ดขาดลูกหลานเอ๋ยลองคิดตามยายนะถังข้าวสารคือคลังสมบัติถ้าเจ้าเปิดประตูเข้ามาแล้วเจอสมบัติวางแผหลาอยู่ตรงหน้าใครผ่านไปผ่านมาก็เห็นแบบนี้โชคลาภมันจะไหลออกหมดนะสิเงินทองที่หามาได้มันจะถูกลมพัดพาออกไปตามประตูหมดเก็บเงินไม่อยู่ได้มาสายใจออกคว้าเพราะพลังงานมันพุ่งตรงเข้ามาปะทะข้าวสารโดยตรงเกินไปทางที่ดีต้องหาจุดที่หลบมุมสักหน่อยแต่ไม่ใช่ที่มืดอับนะให้เป็นมุมที่ดูสงบเงียบมั่นคงเพื่อให้โชคลาภที่ไหลเข้ามาได้พักและสะสมอยู่ในบ้านเราจริงๆยายเคยไปบ้านคนรู้จักคนหนึ่งเขาบ่นว่าหนี้สินรุงรังมากยายเลยเดินไปดูในครัวปรากฏว่าเขาเอาถังข้าวสารไปตั้งไว้บนหลังตู้เย็นลูกหลานเอ๋ยตู้เย็นมันมีความร้อนและแรงสั่นสะเทือนตลอดเวลาการเอาข้าวสารไปไว้ตรงนั้นเปรียบเหมือนการทำให้ชีวิตอยู่บนความร้อนรนไม่สงบสุขมีเรื่องให้ตื่นเต้นในทางที่ไม่ดีตลอดเวลายายเลยแนะให้เขาย้ายลงมาวางบนชั้นไม้เตี้ยๆในมุมที่อากาศถ่ายเทสะดวกไม่นานนักเขาก็กลับมาบอกยายว่าการงานเริ่มนิ่งขึ้นปัญหาจุกจิกที่เคยรุมเร้าก็ค่อยๆ คลายตัวลงนี่แหละคือความอัศจรรย์ของพลังงานที่ซ่อนอยู่ในเรื่องเล็กๆแล้วอีกอย่างนะอย่าได้รีเอาของมีคมอย่างมีดหรือของที่สื่อถึงสงครามไปวางไว้ใกล้ถังข้าวสารเด็ดขาดเพราะข้าวสารคือความสงบสุขความอิ่มน้ำถ้ามีความแหลมคมมาทิ่มแทงคนในบ้านมักจะทะเลาะเบาะแว้งกันกินข้าวไม่ลงคอหรือที่เรียกว่าข้าวมันขมนั่นแหละลูกการจัดระเบียบของในครัวให้เป็นสัดส่วนจึงไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงามแต่มันคือการจัดระเบียบชะตาชีวิตของเราเองทิศทางที่ดียายแนะนำให้วางไว้ในทิศตะวันออกเฉียงเหนือหรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือของห้องครัวจึงเชื่อว่าเป็นทิศของความมั่นคงและทรัพย์สมบัติแต่การวางทุกทิศอย่างเดียวมันยังไม่พอนะเพราะสิ่งที่บรรจุข้าวสารอยู่หรือภาชนะนั้นก็มีผลต่อความรุ่งเรืองไม่แพ้กันเจ้าใช้ถังพลาสติกบางๆหรือใช้หม้อดินเก่าๆที่แตกร้าวอยู่หรือเปล่ารู้ไหมว่ารอยร้าวเพียงนิดเดียวบนภาชนะใส่ข้าวสารอาจจะเป็นจุดที่ทำให้โชคลาภของเจ้าค่อยๆรั่วไหลออกไปจนเกลี้ยงโดยที่เจ้าไม่รู้ตัวเลยก็ได้อยากรู้ไหมล่ะว่าภาชนะแบบไหนที่จะช่วยกักเก็บและเพิ่มพูนทรัพย์ให้เจ้าได้จริงเดี๋ยวตอนหน้ายายจะมาเล่าให้ฟังต่อว่าความลับของตัวทั้งบรรจุข้าวนั้นมันมีอะไรซ่อนอยู่บ้างอาถรรพ์ภาชนะและรอยร้าวที่รั่วไหลลองก้มลงมองถังข้าวสารในครัวของลูกหลานดูสิว่าตอนนี้ใช้อะไรใส่อยู่บางคนใช้ถังพลาสติกสีขาวที่แถมมากับสังฆทานบางคนใช้ถังพลาสติกใบเก่าที่เคยใส่สีทาบ้านมาก่อนหรือบางคนก็ปล่อยให้ข้าวสารอยู่ในถุงพลาสติกเดิมๆที่ซื้อมาจากตลาดแล้วมัดยางเอาไว้เฉยๆลูกหลานรู้ไหมว่าภาชนะนี่แหละคือตัวกำหนดเลยว่าเงินทองในกระเป๋าของลูกหลานจะอยู่นิ่งหรือจะปลิวหายไปตามลมคนโบราณท่านย้ำนักย้ำหนาว่าภาชนะที่ใส่ข้าวสารที่ดีที่สุดต้องทำจากวัสดุธรรมชาติโดยเฉพาะดินเผาหรือไม้ลูกหลานลองนึกภาพตามยายนะข้าวสารคือผลผลิตจากพระแม่ธรณีท่านเกิดจากดินเติบโตด้วยน้ำและสุกงอมด้วยแสงแดดเมื่อท่านมาอยู่ในบ้านเราท่านก็ต้องการอยู่ในที่ที่เย็นและสงบภาชนะดินเผามีคุณสมบัติพิเศษคือมีรูพรุนเล็กๆที่ตาเรามองไม่เห็นแต่มันช่วยให้อากาศถ่ายเททำให้ข้าวสารข้างในไม่ร้อนจนเกินไปไม่เหม็นอับและที่สำคัญคือพลังธาตุดินจากเครื่องปั้นดินเผาจะช่วยเกื้อหนุนให้ข้าวสารนั้นมีความเป็นสิริมงคลยิ่งขึ้นใหญ่เคยเห็นมาเยอะแล้วบ้านไหนที่ใช้ถังพลาสติกบางๆใส่ข้าวสารมักจะมีเรื่องให้ร้อนใจอยู่เสมอพลาสติกมันเป็นของที่เกิดจากสารเคมีมีความร้อนในตัว
ยิ่งไปตั้งในครัวที่ร้อนอยู่แล้ว พลังงานมันจะยิ่งตีกันวุ่นวายไปหมดทำให้คนในบ้านอารมณ์ร้อนหงุดหงิดง่ายขัดแย้งกันบ่อยๆเหมือนข้าวที่ถูกขังอยู่ในที่ที่หายใจไม่ออกนั่นแหละลูกหลานและสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เป็นข้อห้ามเด็ดขาดเลยนะคือห้ามใช้ภาชนะที่มีรอยร้าวหรือบุบสลายมาใส่ข้าวสารเด็ดขาดลูกหลานเอ๋ยรอยร้าวเพียงนิดเดียวที่ก้นถังหรือรอยบินที่ขอบปากถังมันเปรียบเสมือนรอยรั่วของโชคลาภต่อให้ลูกหลานจะขยันหาเงินเก่งแค่ไหนมีเงินล้านไหลเข้าบ้านทุกวันแต่มันก็จะค่อยๆซึมออกตามรอยร้าวนั้นไปจนหมดสิ้นบางทีอาจจะไปเสียกับเรื่องไม่เป็นเรื่องอย่างค่าซ่อมรถที่อยู่ดีๆก็พังหรือเจ็บป่วยกระทันหันจนต้องเข้าโรงพยาบาลสิ่งเหล่านี้คนโบราณเขาถือว่าเป็นเพราะคลังสมบัติของเรามันชำรุดถ้าลูกหลานหาถังไม้หรือไหดินเผาไม่ได้จริงๆยายจะบอกเคล็ดลับให้อย่างน้อยที่สุดต้องหาถังที่มีความหนามั่นคงและมีฝาปิดที่มิดชิดฝาปิดนี้สำคัญมากนะลูกหลานมันไม่ใช่แค่กันมดกันมอดแต่มันคือการปิดบังสมบัติไม่ให้รั่วไหลและป้องกันสิ่งอัปมงคลไม่ให้ลงไปปนเปื้อนในอาหารที่เรากินยายจำได้ว่าตอนสาวๆยายจะเช็ดขอบปากไหข้าวสารให้สะอาดอยู่เสมอไม่ให้มีเศษผงหรือคราบสกปรกเพราะนั่นคือการแสดงความเคารพต่ออาหารที่เลี้ยงชีวิตเราอีกเรื่องหนึ่งที่ยายอยากจะเตือนลูกหลานไว้คือเรื่องของสีของภาชนะคนโบราณท่านชอบสีที่เป็นมงคลอย่างสีน้ำตาลดินสีส้มอิฐหรือสีที่ดูสะอาดตาท่านไม่นิยมใช้สีดำหรือสีที่ดูหม่นหมองมาใส่ข้าวสารเพราะข้าวคือความสว่างไสวคือความรุ่งเรืองถ้าเอาไปใส่ในถังสีดำมืดมิดชีวิตมันจะมองไม่เห็นทางออกทำอะไรก็เหมือนมีอะไรมาบังตาตลอดเวลาลูกหลานลองคิดดูนะความละเอียดอ่อนในการเลือกภาชนะมันสะท้อนถึงความประณีตในการใช้ชีวิตถ้าเราใส่ใจแม้กระทั่งถังใส่ข้าวสารชีวิตเราในด้านอื่นๆก็จะค่อยๆละเอียดขึ้นมีสติมากขึ้นความร่ำรวยไม่ได้มาจากโชคลาภที่ลอยลงมาเพียงอย่างเดียวแต่มันมาจากพื้นฐานที่มั่นคงและสวยงามภายในบ้านนี่แหละแต่รู้ไหมลูกหลานนอกจากภาชนะจะดีแล้วสิ่งที่อยู่ในภาชนะนอกเหนือจากข้าวสารก็สำคัญไม่แพ้กันคนโบราณเขามีของวิเศษบางอย่างที่แอบใส่ไว้ก้นถังข้าวสารเพื่อเป็นเคล็ดในการดึงดูดเงินทองให้ไหลมาเทมาไม่ขาดสายเป็นความลับที่ทำสืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคนและยายกำลังจะเล่าให้ฟังในตอนต่อไปว่าของสิ่งนั้นคืออะไรและต้องวางอย่างไรถึงจะเรียกทรัพย์ได้จริงเคล็ดลับก้นถังและการอัญเชิญโชคลาภหลังจากที่เราเลือกบ้านให้แม่โพธิ์ศพอย่างดีแล้วทีนี้มาถึงขั้นตอนที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งที่คนสมัยนี้ลืมกันไปหมดแล้วนั่นคือการวางรากฐานแห่งความมั่งคั่งไว้ที่ก้นถังข้าวสารลูกหลานเอ๋ยการเติมข้าวสารลงไปเฉยๆน่ะใครเขาก็ทำกันแต่คนที่จะรวยคนที่จะมีความสุขเขาต้องมีเคล็ดยายจะบอกความลับอย่างหนึ่งให้ฟังสมัยก่อนเวลาเราจะขึ้นถังข้าวสารใบใหม่หรือแม้แต่เวลาที่ข้าวสารเริ่มลดน้อยลงจนเห็นก้นถังคุณทวดของยายท่านจะนำเหรียญเงินจำนวน8เหรียญหรือ9เหรียญมาล้างให้สะอาดเอี่ยมอ่องจนเงาวับแล้วนำไปวางไว้ที่ก้นถังก่อนจะเทข้าวสารทับลงไปเหตุผลที่ใช้เลข8เพราะเป็นเลขแห่งความไม่สิ้นสุดเป็นเลขแห่งโชคลาภตามความเชื่อสายหนึ่งหรือเลข9ที่หมายถึงความเจริญก้าวหน้าการวางเหรียญไว้ใต้ข้าวสารมีความหมายลึกซึ้งว่าให้เงินทองหนุนหลังชีวิตและให้เงินทองงอกเงยเหมือนเมล็ดข้าวลูกหลานลองนึกภาพนะทุกครั้งที่เราตักข้าวขึ้นมาหุงเมล็ดข้าวเหล่านั้นได้สัมผัสและซึมซับพลังงานจากเงินทองที่อยู่ก้นถังเมื่อเรากินข้าวเข้าไปเราก็รับเอาพลังแห่งความมั่งคั่งนั้นเข้าสู่ร่างกายเป็นกุศโลบายที่สร้างความมั่นใจและความรู้สึกมั่งมีอยู่ในจิตใต้สำนึกตลอดเวลาคนที่รู้สึกว่าตัวเองรวยอยู่เสมอย่อมจะมีพลังในการออกไปทำมาหากินได้มากกว่าคนที่รู้สึกขาดแคลนจริงไหมลูกนอกเหนือจากเหรียญแล้วบางบ้านเขายังใช้ซองแดงหรือผ้าสีแดงผืนเล็กๆห่อเงินจำนวนหนึ่งไว้แล้วใส่ลงไปในถังข้าวสารสีแดงคือสีแห่งพลังอำนาจและความโชคดีเมื่อรวมกับข้าวสารที่เป็นตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์มันจึงเป็นพลังงานที่ทรงพลังมากยายเคยเห็นบางบ้านที่ลำบากมากๆยายแนะนำให้เขาทำแบบนี้
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะลูกหลานไม่นานนักเขาก็เริ่มมีช่องทางทำกินใหม่ๆเข้ามาเงินทองที่เคยติดขัดก็ค่อยๆไหลลื่นขึ้นเหมือนมีใครมาช่วยเปิดทางให้แต่สิ่งที่ต้องระวังคือความสะอาดเหรียญที่นำไปใส่ต้องสะอาดจริงๆและห้ามให้คนนอกเห็นหรือมารื้อค้นเด็ดขาดมันคือความลับของเจ้าของบ้านเป็นพลังงานที่ต้องสะสมไว้อย่างสงบและอีกเคล็ดลับหนึ่งที่ยายอยากบอกคือการใส่เปลือกหอยเบี้ยหรือใส่ดักทรัพย์ขนาดจำลองลงไปในถังข้าวสารด้วยสื่อถึงการดักเงินดักทองให้ติดอยู่กับบ้านไม่ให้รั่วไหลไปไหนลูกหลานเอ๋ยการทำแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องงมงายเสียทีเดียวแต่มันคือการสร้างสัญลักษณ์ในจิตใจทุกครั้งที่ลูกหลานเปิดฝาถังข้าวสารออกมาแล้วรู้ว่าข้างล่างนั้นมีเงินทองหนุนอยู่มันจะสร้างความรู้สึกอุ่นใจยังบอกไม่ถูกความอุ่นใจนี่แหละคือบ่อเกิดของสติปัญญาเมื่อเราไม่ระแวงเรื่องปากท้องเราจะมีสมาธิในการคิดอ่านสร้างตัวได้ดียิ่งขึ้นที่สำคัญที่สุดคนโบราณท่านสอนว่าอย่าให้ใครมายืมข้าวสารจากถังไปโดยตรงถ้าเพื่อนบ้านมาขอยืมข้าวให้เราเป็นคนตักใส่ถุงออกไปให้เขาเองนอกถังอย่าให้เขามาตักจากถังเราเด็ดขาดเพราะนั่นเท่ากับว่าเราให้คนอื่นมาลวงเอาโชคลาภจากคลังสมบัติของเราไปโดยตรงและเวลาตักข้าวยายขอนะลูกหลานอย่าตักแบบขูดก้นถังให้ดังแกรกๆเพราะเสียงนั้นมันคือเสียงของความแห้งแล้งมันเจ็บปวดไปถึงหัวใจแม่โพธิ์ศกให้ตักอย่างเบามือและด้วยความขอบคุณเสมอแล้วลูกหลานจะเห็นว่าข้าวสารในถังนั้นแปลกนักบางทีตักเท่าไหร่ก็ดูเหมือนไม่ลดลงเลยหรือมักจะมีเงินมีทองเข้ามาให้ซื้อข้าวมาเติมได้ตลอดเวลาไม่เคยได้ปล่อยให้ถังว่างเปล่าซึ่งเรื่องของการเติมข้าวนี่แหละที่มีจังหวะเวลาของมันอยู่ไม่ใช่จะเติมตอนไหนก็ได้นะลูกหลานมันมีวันและเวลาที่เป็นมงคลที่จะช่วยส่งเสริมดวงชะตาให้พุ่งทะยานขึ้นไปอีกอยากรู้ไหมล่ะว่าต้องเติมวันไหนและมีขั้นตอนอย่างไรให้ความรวยมันล้นถังจริงๆเดี๋ยวตอนหน้ายายจะมาขยายความให้ฟังฤกษ์งามยามดีเติมบุญเติมข้าวให้ล้นถังลูกหลานหลายคนอาจจะสงสัยว่ายายจ๋าแค่ซื้อข้าวมาเทใส่ถังมันต้องมีฤกษ์มียามด้วยหรือยายจะบอกให้ว่าคนโบราณท่านไม่ได้มองว่ามันคือการทำงานบ้านแต่มันคือการเติมเสบียงบุญเข้าบ้านพลังงานของเวลาในแต่ละวันมันส่งผลต่อความรู้สึกและจิตวิญญาณของเราอย่างมหาศาลลองนึกดูนะลูกหลานถ้าเราไปซื้อข้าวสารตอนที่อารมณ์เรากำลังบูดบึ้งหรือไปซื้อตอนที่เงินในกระเป๋าเหลือติดตัวเพียงไม่กี่สิบบาทด้วยความตระหนกตกใจว่าตายแล้วข้าวกำลังจะหมดถังความรู้สึกขาดแคลนเหล่านั้นมันจะติดไปกับเมล็ดข้าวที่ลูกหลานหิ้วเข้าบ้านด้วยคนโบราณท่านจึงสอนว่าห้ามรอให้ข้าวหมดถังแล้วค่อยซื้อเพราะนั่นคือลางร้ายของการขาดแคลนลางร้ายของการใช้ชีวิตแบบหายใจทิ้งไปวันๆโดยไม่มีการวางแผนจังหวะที่ดีที่สุดที่ยายอยากแนะนำคือตอนที่ข้าวสารเหลืออยู่ประมาณเศษ1/4ของถังหรือเหลือพอให้เห็นว่ายังมีฐานที่มั่นคงอยู่นั่นคือเวลาที่เราต้องเริ่มออกไปหาส่วนเกินมาเติมให้เต็มความอิ่มหนำมันต้องเริ่มจากความรู้สึกในใจก่อนแล้ววันที่จะเติมข้าวสารเข้าบ้านยายขอย้ำเลยนะว่าวันศุกร์คือวันแห่งความสุขสมชื่อท่านเป็นวันของพระศุกร์ซึ่งสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ความงามและโชคลาภการเติมข้าวสารในวันศุกร์เปรียบเสมือนการเติมความสุขและความมั่งคั่งให้ไหลเวียนอยู่ในบ้านไม่รู้จบตอนยายยังเป็นสาวคุณทวดจะบอกเสมอว่าถ้าจะซื้อข้าวเข้าบ้านให้เลือกวันที่ดวงจันทร์กำลังโตหรือที่เรียกว่าข้างขึ้นลูกหลานเอ๋ยพลังของข้างขึ้นมันคือพลังของการขยับขยายการเติบโตเหมือนน้ำขึ้นที่เต็มฝั่งเมื่อเราเอาข้าวสารเข้าบ้านในช่วงที่พลังงานจักรวาลขยายตัวมันจะช่วยส่งเสริมให้หน้าที่การงานและเงินทองของลูกหลานเติบโตตามไปด้วยอย่าได้ไปซื้อตอนข้างแรมมืดๆมัวๆเลยเพราะนั่นมันสื่อถึงการลดถอยเวลาลูกหลานจะเทข้าวลงไปในถังอย่าเทแบบโครมๆเหมือนคนรีบร้อนหรือรำคาญใจให้ค่อยๆเทลงไปอย่างสุภาพนุ่มนวลจินตนาการว่ากำลังเททองคำลงในคลังสมบัติกลิ่นหอมของเมล็ดข้าวที่ลอยขึ้นมาแตะจมูกตอนนั้นน่ะคือกลิ่นของความเจริญรุ่งเรืองยายชอบให้ลูกหลานยิ้มไปด้วยตอนเทข้าวสารความสุขจากใบหน้าของเรามันจะแผ่ซ่านไปถึงแม่โพธิ์ศพท่านชอบใจนักแหละที่เห็นลูกหลานดูแลของกำนันจากธรรมชาติอย่างดีแล้วจำไว้ให้แม่นนะลูกหลานทุกครั้งที่เติมข้าวสารเสร็จให้ใช้ฝ่ามือทั้งสองข้างกดทับลงไปบนข้าวสารเบาๆแล้วอธิษฐานจิตในใจว่าขอให้บ้านนี้มีกินมีใช้ไม่รู้จบขอให้ความอุดมสมบูรณ์นี้จงอยู่กับลูกหลานตลอดไปการทำแบบนี้คือการใส่เจตจำนงลงไปในอาหารเมื่อเรากินข้าวที่อาบไปด้วยพลังงานบวกร่างกายเราก็จะแข็งแรงจิตใจก็จะแจ่มใสมีเรี่ยวแรงออกไปสู้กับโลกภายนอกแต่อย่าเพิ่งชะล่าใจไปนะลูกหลาน
ถึงแม้เราจะเติมข้าวได้ถูกวันถูกเวลาและมีใจที่เบิกบานแล้วก็ตามแต่ถ้าคนในบ้านยังทำเรื่องต้องห้ามบางอย่างอยู่ใกล้ๆถังข้าวสารความสิริมงคลเหล่านั้นก็อาจจะมาลายหายไปได้ง่ายๆเหมือนน้ำที่ถูกเทลงในถังรั่วสิ่งที่ยายกำลังจะบอกต่อไปนี้คือยาพิษทางพลังงานที่หลายคนเผลอทำในครัวโดยไม่รู้ตัวและมันคือตัวการใหญ่ที่ทำให้ชีวิตติดขัดจนไปไม่ถึงไหนสักทีสิ่งอัปมงคลข้างถังข้าวสารพลังงานมืดที่ดึงดูดความยากจนลูกหลานเอ๋ยความอุดมสมบูรณ์มันเหมือนดอกไม้ที่บอบบางนะมันต้องการสิ่งแวดล้อมที่บริสุทธิ์ถึงจะงอกงามได้ยายเห็นมาเยอะแล้วบ้านที่ขยันเติมข้าวสารมีภาชนะดินเผาสวยงามแต่รอบๆถังข้าวสารกลับเต็มไปด้วยขยะหรือสิ่งของที่สื่อถึงความตายและความเสื่อมโทรมแบบนี้ต่อให้เอาทองมาใส่ไว้ในถังความรวยมันก็ไม่มาหาหรอกลูกหลานเรื่องแรกที่ยายอยากเตือนคือยาสามัญประจำบ้านยายเห็นหลายบ้านชอบวางกล่องยาไว้บนถังข้าวสารหรือเหน็บไว้ข้างๆเพราะเห็นว่าเป็นที่หยิบง่ายดีรู้ไหมว่าข้าวสารคืออาหารคือพลังงานแห่งชีวิตแต่ยาคือสิ่งที่ใช้รักษาอาการป่วยในทางจิตวิญญาณการเอายามาวางไว้ใกล้ข้าวสารเปรียบเสมือนการแช่งตัวเองว่าจะต้องกินข้าวไปพร้อมกับยาตลอดเวลาหรือต้องเจ็บไข้ได้ป่วยจนต้องเสียเงินเสียทองรักษาอยู่เสมอเงินที่หามาได้จากการกินดีอยู่ดีกลับต้องเอาไปจ่ายให้หมอให้ค่ายาจนหมดสิ้นยายขอเถอะนะแยกยาไปไว้ในตู้ยาให้เป็นสัดส่วนอย่าให้มากล้ำกลายพื้นที่ของแม่โพธิ์ศกเลยต่อมาคือเรื่องของความสกปรกโดยเฉพาะไม้กวาดและที่ตักผงบางคนเอาไม้กวาดมาพิงไว้ข้างถังข้าวสารเพราะเห็นว่าครัวมันแคบลูกหลานเอ๋ยไม้กวาดคือสิ่งที่ใช้กวาดสิ่งสกปรกกวาดขี้ฝุ่นกวาดของเสียออกไปจากบ้านเมื่อเอามาวางใกล้สิ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิตมันเหมือนกับการเอาพลังแห่งความอัปมงคลมาปัดรังควานคลังสมบัติของตัวเองโชคลาภที่กำลังจะเดินเข้าถังข้าวสารพอเจอไม้กวาดวางขวางอยู่ท่านก็หันหลังกลับสิลูกหลานมันเป็นลางของการถูกกวาดสมบัติออกมากกว่าจะกวักเข้ามาอีกอย่างหนึ่งที่ร้ายแรงไม่แพ้กันคือการปล่อยให้จานชามที่ยังไม่ได้ล้างมาตั้งกองอยู่ใกล้ถังข้าวสารกลิ่นบูดกลิ่นเหม็นจากเศษอาหารที่เน่าเสียมันคือพลังงานเน่า negative energy ที่รุนแรงมากมันจะไปทำลายความสะอาดบริสุทธิ์ของข้าวสารในถังทำให้ข้าวสารเหล่านั้นสูญเสียพลังมงคลไปคนโบราณท่านสอนว่าครัวที่สะอาดคือครัวที่รวยถ้าครัวรกและสกปรกเทวดาท่านไม่มาสถิตหรอกท่านจะไปอยู่บ้านที่เขารู้จักรักษาความสะอาดสินอกจากสิ่งของแล้วเสียงก็สำคัญนะลูกหลานอย่าได้มานั่งด่าท่อกันทะเลาะกันหรือบ่นเรื่องหนี้สินข้างๆถังข้าวสารเด็ดขาดข้าวสารเขามีหูนะลูกเขาซึมซับคำพูดเหล่านั้นเข้าไปถ้าลูกหลานบ่นว่าจนจริงๆไม่มีเงินเลยทุกครั้งที่เดินผ่านถังข้าวสารนั้นก็จะจดจำแรงสั่นสะเทือนแห่งความจนไว้แล้วพอลูกหลานหุงกินเข้าไปพลังแห่งความยากจนนั้นมันก็เข้าไปสะสมในตัวลูกหลานเองสังเกตดูสิคนที่ชอบบ่นในครัวมักจะมีเรื่องให้เสียเงินอยู่ตลอดเวลาวิธีที่ถูกคือต้องจัดการพื้นที่รอบถังข้าวสารให้เหมือนกับวิมานเล็กๆให้มีแต่อากาศที่ถ่ายเทสะดวกมีแสงสว่างรำไรและที่สำคัญที่สุดคือต้องไม่มีมอสหรือแมลงมารบกวนลูกหลานบางคนเห็นมอสขึ้นข้าวสารแล้วปล่อยปละละเลยคิดว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวล้างออกก็หายยายจะบอกให้ว่ามอสคือศัตรูของคลังสมบัติในเชิงสัญลักษณ์มันคือการที่มีคนมาคอยกัดกินผลประโยชน์ของลูกหลานอยู่ลับๆถ้าปล่อยให้มีมอสในถังข้าวสารชีวิตจริงก็จะมีแต่คนมาเบียดเบียนเงินทองมีภาระหนี้สินที่กัดกินใจไม่จบไม่สิ้นการดูแลถังข้าวสารให้สะอาดปราศจากมอสและสิ่งอัปมงคลรอบข้างจึงเป็นการล้างอาถรรพ์ที่ดีที่สุดแบบไม่ต้องไปเสียเงินทำพิธีที่ไหนเลยแค่จัดบ้านให้เป็นระเบียบจิตใจเราก็จะเป็นระเบียบตามไปด้วยและเมื่อพื้นที่พร้อมพลังงานพร้อมขั้นตอนต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กันคือคุณภาพของเมล็ดข้าวที่เราเลือกมาใส่ถังเพราะข้าวแต่ละชนิดมีพลังงานและผลลัพธ์ต่อชีวิตที่ต่างกันอย่างไม่น่าเชื่อลูกหลานรู้ไหมว่าข้าวบางอย่างช่วยเรื่องเสน่ห์ข้าวบางอย่างช่วยเรื่องอำนาจบารมียายจะมาเจาะลึกให้ฟังว่าเราควรเลือกข้าวแบบไหนมาบรรจุในคลังสมบัติของเราถึงจะดีที่สุดพลังงานในเมล็ดข้าวเลือกข้าวดีชีวิตรุ่งเรืองลูกหลานเอ๋ยเคยสังเกตไหมว่าเวลาเราเดินเข้าไปในร้านขายข้าวสาร
เราจะเห็นข้าววางเรียงรายกันเต็มไปหมด ทั้งข้าวหอมมะลิเมล็ดยาวสวยข้าวกล้องสีเข้มข้าวมันปูหรือแม้แต่ข้าวหักที่เขาขายราคาถูกๆคนสมัยนี้อาจจะมองแค่เรื่องราคาหรือความชอบส่วนตัวแต่คนโบราณท่านสอนให้มองลึกไปถึงพลังงานที่ซ่อนอยู่ในรูปลักษณ์ของเมล็ดข้าวนั้นด้วยยายจำได้แม่นเลยว่าคุณทวดท่านจะย้ำนักย้ำหนาว่าถ้าอยากให้ชีวิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยอยากกินข้าวที่แตกหักเป็นหลักลูกหลานลองนึกภาพตามยายนะข้าวสารที่หักครึ่งหรือข้าวท่อนเล็กท่อนน้อยที่เหลือจากการขัดสีจนป่นปี้ในทางความเชื่อท่านเปรียบเสมือนความขาดแคลนหรือความพยายามที่ไปไม่ถึงฝั่งถ้าเราประหยัดจนเกินไปแล้วเลือกกินแต่ข้าวหักเป็นประจำใจของเราจะค่อยๆซึมซับความรู้สึกว่าเรามีไม่พอเราต้องกินของที่ถูกทิ้งของที่เป็นเศษเสี้ยวพลังงานแห่งความแหว่งวิ่นนี้มันจะแผ่ขยายออกมาสู่ชีวิตจริงทำให้หน้าที่การงานหรือการเงินของลูกหลานมักจะพบกับอุปสรรคทำอะไรก็เหมือนจะดีแต่มันกลับหักกลางคันเสียทุกทีการเลือกข้าวสารที่เมล็ดยาวเรียวสวยและสมบูรณ์คือการส่งสัญญาณบอกตัวเองและบอกจักรวาลว่าเราคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดเมล็ดข้าวที่ยาวสวยคือสัญลักษณ์ของความต่อเนื่องความเจริญรุ่งเรืองที่ยืนยาวยายไม่ได้บอกให้ลูกหลานต้องซื้อข้าวที่แพงที่สุดจนตัวเองเดือดร้อนนะแต่ยายอยากให้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่จะหาได้เพื่อเป็นการให้เกียรติกระเพาะอาหารและจิตวิญญาณของเราเองเมื่อเราเห็นข้าวที่สวยงามในจานความภูมิใจและความอิ่มใจมันจะเกิดขึ้นก่อนที่เราจะตักเข้าปากเสียอีกความรู้สึกอิ่มเอมใจนี่แหละคือพลังดึงดูดโชคลาภที่แท้จริงแล้วเรื่องของสีเล่าลูกหลานเอ๋ยสมัยนี้เขานิยมกินข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่กันเพราะมันดีต่อสุขภาพซึ่งในทางโบราณเขาก็ถือว่าดีนักหนาข้าวที่มีสีสันเข้มๆอย่างสีแดงหรือสีม่วงดำท่านว่ามีพลังของธาตุไฟและธาตุดินที่เข้มแข็งช่วยเสริมเรื่องอำนาจบารมีและความหนักแน่นมั่นคงใครที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนจิตใจโลเลทำอะไรไม่จริงจังหรือถูกคนอื่นเอาเปรียบง่ายลองหุงข้าวที่มีสีเข้มผสมลงไปในข้าวขาวดูสิพลังงานจากเมล็ดข้าวเหล่านี้จะช่วยปรับสมดุลให้ลูกหลานมีความเข้มแข็งในจิตใจมากขึ้นส่วนข้าวขาวหอมมะลิที่มีกลิ่นหอมกรุ่นเหมือนดอกมะลิยามเช้านั่นคือพลังของเมตตามหานิยมกลิ่นหอมคือสิ่งที่ดึงดูดเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้านไหนที่หุงข้าวแล้วส่งกลิ่นหอมอบอวลไป3 บ้าน 8 บ้านท่านว่าบ้านนั้นจะมีแต่คนรักใคร่เอ็นดูไปติดต่อการงานที่ไหนเขาก็เปิดใจรับเพราะพลังแห่งความหอมหวานมันซึงเข้าไปในตัวผู้กินแต่ลูกหลานต้องระวังนะข้าวสารที่เก่าจนมีกลิ่นหอมระเหยหายไปหมดหรือมีกลิ่นเหม็นอับของเชื้อรานั่นคือพลังงานที่หยุดนิ่งและเสื่อมถอยถ้ากินเข้าไปนอกจากจะเสียสุขภาพกายแล้วยังทำให้โชคลาภหดหายไปอีกด้วยยายอยากให้ลูกหลานใส่ใจตอนไปเลือกซื้อข้าวสารด้วยนะอย่าไปซื้อด้วยความรีบร้อนหรือซื้อเพราะแค่มันลดราคาแรงๆให้ใช้ความรู้สึกสัมผัสดูว่าข้าวถุงนี้ดูสะอาดไหมเมล็ดดูมีชีวิตชีวาไหมความละเอียดอ่อนตั้งแต่ขั้นตอนการเลือกนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของการสร้างคลังสมบัติที่มั่นคงเมื่อเราได้ข้าวที่ดีมาอยู่ในถังที่เหมาะสมในทิศทางที่เป็นมงคลแล้วขั้นตอนต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กันคือการชำระล้างก่อนจะนำไปหุงลูกหลานเอ๋ยเพราะน้ำที่ใช้ล้างข้าวสารนี่แหละคือน้ำมนต์ชั้นดีที่คนโบราณเขาแอบใช้แก้เคล็ดชีวิตมานักต่อนักแล้วอยากรู้ไหมว่าเขาล้างกันอย่างไรและน้ำที่ได้เขามองเป็นอะไรกันแน่เดี๋ยวตอนหน้ายายจะมาขยี้ความลับเรื่องน้ำล้างข้าวให้ฟังมนตราแห่งการล้างข้าวน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ห้ามเททิ้งเปล่าเมื่อเราได้เมล็ดข้าวที่สวยงามมาแล้วทีนี้ก็ถึงเวลาที่จะนำมาหุงหาอาทรเป็นอาหารมื้อสำคัญลูกหลานรู้ไหมว่าขั้นตอนการสาวข้าวหรือการล้างข้าวสารเนี่ยมันไม่ใช่แค่การเอาฝุ่นผงออกไปนะแต่มันคือพิธีกรรมเล็กๆในครัวที่สามารถเปลี่ยนพลังงานลบให้กลายเป็นพลังงานบวกได้ในพริบตาคนโบราณท่านสอนว่า
เวลาเราเอามือลงไปกวนในข้าวสารที่แช่น้ำอยู่ให้เราหมุนมือไปในทิศทางตามเข็มนาฬิกาหรือที่เรียกว่าทักษิณาวัตรทำไมต้องทำแบบนั้นล่ะลูกหลานเพราะการหมุนตามเข็มนาฬิกาคือการสร้างพลังงานแห่งการดึงดูดและการก่อกำเนิดเหมือนเข็มนาฬิกาที่เดินไปข้างหน้าไม่หยุดนิ่งในขณะที่ลูกหลานกวนข้าวสารไปเบาๆให้จิตจดจ่ออยู่กับความรู้สึกที่ว่าขอให้ความอุดมสมบูรณ์จงบังเกิดขอให้สิ่งไม่ดีทั้งหลายหลุดลอยไปกับน้ำการทำแบบนี้คือการใส่พลังงานด้านดีลงไปในเมล็ดข้าวตั้งแต่ยังไม่ทันจะสุกเลยด้วยซ้ำย่าจำได้ว่าคุณทวดจะเตือนเสมอว่าห้ามสาวข้าวเกิน3 น้ำเพราะถ้าสาวมากกว่านั้นความอุดมสมบูรณ์หรือสารอาหารที่หล่อเลี้ยงชีวิตจะหลุดหายไปหมดท่านเปรียบเหมือนคนที่มีโชคลาภมาถึงมือแล้วแต่ขัดสีฉวีวันจนความเฮงนั้นหลุดมือไปน้ำแรกอาจจะสกปรกหน่อยเราก็เททิ้งเพื่อชำระล้างสิ่งสกปรกทางกายภาพแต่น้ำที่2และน้ำที่3นี่แหละลูกหลานเอ๋ยคือทองคำเหลวที่คนเมืองสมัยนี้ชอบเททิ้งลงท่อระบายน้ำอย่างน่าเสียดายที่สุดลูกหลานเอ๋ยน้ำล้างข้าวสารสีขาวขุ่นที่เห็นน่ะในทางโบราณเขาเรียกว่าน้ำชำระล้างอาถรรพ์ใครที่รู้สึกว่าช่วงนี้ดวงตกทำอะไรก็ติดขัดเหมือนมีอะไรมาขวางกั้นให้เก็บน้ำล้างข้าวครั้งที่2เอาไว้แล้วนำไปรดน้ำต้นไม้หน้าบ้านโดยเฉพาะต้นที่เป็นไม้มงคลอย่างต้นนางกวักหรือต้นรวยไม่เลิกพลังจากเมล็ดข้าวที่อยู่ในน้ำจะไปหล่อเลี้ยงเทวดาที่รักษาต้นไม้เหล่านั้นและช่วยล้างทางให้โชคลาภไหลเข้าบ้านได้สะดวกขึ้นยายเคยเห็นคนสมัยก่อนเขาเอามาล้างหน้าล้างตาเพื่อเสริมเสน่ห์ก่อนไปเจรจาค้าขายด้วยนะเพราะเขาเชื่อว่าน้ำที่ผ่านการสวดภาวนาตอนสาวข้าวมาแล้วจะช่วยทำให้ใบหน้าผ่องใสและมีพลังเมตตานอกจากจะใช้รดน้ำต้นไม้แล้วน้ำล้างข้าวสารยังมีประโยชน์ในเชิงจิตวิทยาและการทำความสะอาดอย่างยอดเยี่ยมใครที่มีหม้อดินหรือภาชนะที่มีกลิ่นคาวจัดๆใช้น้ำล้างข้าวนี่แหละแช่ไว้กลิ่นเหล่านั้นจะหายไปอย่างปาฏิหาริย์เห็นไหมลูกหลานว่าสิ่งที่ดูเหมือนไม่มีค่าหากเรารู้วิธีใช้มันคือกุศโลบายในการจัดการทรัพยากรให้คุ้มค่าที่สุดคนที่รู้จักใช้ของให้คุ้มค่าไม่ทิ้งขว้างแม้แต่น้ำล้างข้าวคือคนที่มีจิตใจแห่งความร่ำรวยเพราะเขาเห็นค่าในทุกสิ่งที่ธรรมชาติมอบให้ที่สำคัญที่สุดเวลาเทน้ำล้างข้าวทิ้งอย่าเทลงท่อที่สกปรกโดยตรงให้เทลงบนดินหรือในที่ที่มันจะเกิดประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิตอื่นการกระทำเล็กๆแบบนี้คือการแผ่เมตตาอย่างหนึ่งนะลูกหลานเมื่อเราให้เราก็ย่อมได้รับกลับคืนมาเสมอลูกหลานลองทำดูสิแล้วจะรู้สึกว่าการหุงข้าวแต่ละมื้อไม่ใช่เรื่องที่น่าเบื่ออีกต่อไปแต่มันคือเวลาที่ลูกหลานได้อยู่กับตัวเองได้ทำสมาธิและได้สร้างความเป็นสิริมงคลให้เกิดขึ้นในครัวของตัวเองแต่ลูกหลานเอ๋ยการเตรียมข้าวและน้ำล้างข้าวให้ดียังเป็นเพียงแค่ครึ่งทางเท่านั้นเพราะหัวใจสำคัญที่แท้จริงของการทำให้ชีวิตหายติดขัดมันอยู่ที่ขั้นตอนการหุงและการตั้งไฟลูกหลานรู้ไหมว่าไฟที่ใช้หุงข้าวกับความเงียบสงบในครัวมีความเกี่ยวพันกันอย่างลึกซึ้งและที่สำคัญคือเสียงของหม้อข้าวตอนที่น้ำกำลังเดือดมันกำลังบอกใบ้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับอนาคตของครอบครัวลูกหลานอยู่ถ้าอยากรู้ว่าเสียงแบบไหนคือรวยเสียงแบบไหนคือร่วงเดี๋ยวตอนหน้ายายจะขยี้เรื่องการหุงข้าวให้ฟังอย่างถึงพริกถึงขิงเลยทีเดียวอัคคีพิโรธและสายน้ำแห่งชีวิตจังหวะการหุงที่ปรุงโชคลาภลูกหลานเอ๋ยในวิชาโบราณท่านว่าไฟคือตัวแทนของพระเพลิงซึ่งมีทั้งคุณและโทษมหาศาลการหุงข้าวในสมัยก่อนที่ต้องใช้ฟืนใช้ถ่านนั้นมันคือการฝึกสมาธิชั้นยอดเลยนะลูกหลานเพราะเราต้องคอยคุมไฟให้สม่ำเสมอไม่ให้แรงเกินไปจนข้าวไหม้และไม่ให้อ่อนเกินไปจนข้าวแฉะหรือดิบเป็นไตพึ่งการคุมไฟในหม้อข้าวเปรียบเสมือนการคุมอารมณ์ของคนในบ้านนั่นแหละบ้านไหนที่หุงข้าวแล้วไฟลุกโชนจนควันท่วมหรือไฟดับติดท่านว่าคนในบ้านมักจะมีอารมณ์ฉุนเฉียวเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายทำมาหากินอะไรก็มักจะตกหล่นเพราะความรีบร้อนเกินเหตุจำไว้เถิดลูกหลานเวลาที่เรากดสวิตช์หม้อหุงข้าวไฟฟ้าในสมัยนี้แม้มันจะดูง่ายดายแต่จิตใจของเราต้องไม่ละเลยความสำคัญของช่วงเวลานี้ไปนะทุกครั้งที่ไอน้ำเริ่มพวยพุ่งออกมาจากฝาหม้อนั่นคือสัญญาณว่าพลังงานชีวิต
กำลังถูกปลุกให้ตื่นขึ้นคนโบราณท่านสอนว่าช่วงที่น้ำกำลังเดือดพล่านอยู่ในหม้อคือช่วงที่เทพเทวดาท่านลงมาประสิทธิ์ประสาทพรถ้าลูกหลานเอาเวลาช่วงนั้นไปนั่งบ่นเรื่องหนี้สินไปทะเลาะกับคนในบ้านหรือไปนินทาใครข้างๆหม้อข้าวไอ้น้ำเหล่านั้นจะซึมซับเอาความขุ่นมัวเข้าไปในเมล็ดข้าวทันทีพอลูกหลานหุงเสร็จแล้วเอามากินความทุกข์เหล่านั้นมันก็ย้อนกลับมาสู่ตัวเราเองอย่างเลี่ยงไม่ได้อยากให้ลูกหลานลองสังเกตดูนะวันไหนที่เราหุงข้าวด้วยใจที่สงบยิ้มแย้มแจ่มใสข้าวมักจะออกมานุ่มสวยกลิ่นหอมกรุ่นไปทั่วบ้านแต่เย็นวันไหนที่เราเหนื่อยล้าหงุดหงิดแล้วไปกระแทกกระทันหม้อข้าวมักจะแฉะด้างดิบกระด้างบ้างทั้งที่ตวงน้ำเท่าเดิมแท้ๆนี่แหละคือความอัศจรรย์ของพลังงานจิตที่ส่งผ่านความร้อนไปถึงเมล็ดข้าวกุศโลบายนี้สอนให้เราวางความทุกข์ก่อนจะก้าวเข้าสู่ครัวเพราะครัวคือพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้ปรุงพลังงานเพื่อไปเลี้ยงคนทั้งบ้านอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะคือเรื่องน้ำที่ใช้หุงลูกหลานเอ๋ยน้ำคือธาตุเย็นไฟคือธาตุร้อนการหุงข้าวคือการทำให้สองธาตุนี้สมดุลกันพอดีชีวิตคนเราก็เหมือนกันถ้ามีแต่อารมณ์ร้อนอย่างไฟงานก็เสียถ้ามีแต่ความเฉยแฉะอย่างน้ำงานก็ไม่เดินการกะน้ำให้พอดีกับเมล็ดข้าวคือการฝึกความพอดีทางสายกลางใครที่ชอบใส่น้ำเยอะเกินจนข้าวแฉะเละเทะท่านว่าจะเป็นคนเก็บเงินไม่อยู่เงินทองจะละลายหายไปกับความใจอ่อนและความไม่เด็ดขาดส่วนใครที่ห่วงน้ำจนข้าวแข็งกระด้างชีวิตมักจะเจอแต่อุปสรรคทำอะไรก็เหนื่อยยากต้องใช้แรงกายแรงใจมากกว่าคนอื่นหลายเท่ากว่าจะสำเร็จอยากให้ลูกหลานตั้งใจดูตอนที่ควันไอน้ำลอยขึ้นมานะลูกหลานควันเหล่านั้นไม่ใช่แค่เศษเสี้ยวของน้ำที่ระเหยไปแต่มันคือลมหายใจของแม่โพธิ์ศพที่กำลังบอกเราว่าท่านพร้อมจะหล่อเลี้ยงเราแล้วความหอมของไอน้ำคือสิริมงคลที่กระจายไปล้างพลังงานลบในด้านยิ่งบ้านไหนมีกลิ่นหอมของข้าวสุกอบอวลบ่อยๆท่านว่าบ้านนั้นจะร่มเย็นเป็นสุขผีเหย้าผีเรือนท่านก็ชอบใจคอยปกป้องคุ้มครองไม่ให้สิ่งไม่ดีเข้ามากล้ำกลายแต่ลูกหลานเอ๋ยมีสิ่งหนึ่งที่คนโบราณเขาถือกันมากที่สุดในช่วงที่ข้าวกำลังสุกนั่นคือเสียงที่เกิดขึ้นในครัวลูกหลานเคยได้ยินเสียงน้ำเดือดในหม้อข้าวแล้วรู้สึกแปลกๆไหมบางทีมันก็ดังเหมือนคนกำลังคุยกันบางทีมันก็ดังหวีดหวิวผิดปกติเสียงเหล่านี้แหละที่เป็นตัวทำนายโชคชะตาในวันถัดไปได้แม่นยำนักและที่สำคัญคือการเปิดฝาหม้อครั้งแรกหลังจากข้าวสุกมันมีความลับบางอย่างที่ถ้าลูกหลานทำผิดชีวิตที่กำลังจะรุ่งอาจจะร่วงลงมาได้ทันทีอยากรู้ไหมว่าต้องเปิดอย่างไรและต้องทำอะไรเป็นอย่างแรกเมื่อเห็นข้าวสุกเต็มหม้อเดี๋ยวตอนหน้ายายจะขยี้เรื่องความลับของควันและเสียงให้ฟังต่อควันทูบจากหม้อข้าวกลิ่นหอมที่เรียกเทวดามาเฝ้าบ้านเมื่อข้าวในหม้อเริ่มระอุและสุกจนได้ที่กลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ของข้าวจะเริ่มกระจายตัวออกมาลูกหลานรู้ไหมว่ากลิ่นหอมนี่แหละคือเครื่องหอมที่ดีที่สุดในการบูชาเทวดาประจำบ้านคนโบราณท่านเปรียบกลิ่นข้าวสุกเหมือนควันทูบทิพย์ที่สื่อสารไปถึงเบื้องบนได้บ้านไหนหุงข้าวแล้วหอมฟุ้งไปถึงหน้าปากซอยท่านว่าโชคลาภกำลังจะเดินทางมาหาเพราะกลิ่นหอมคือสัญลักษณ์ของความมั่งมีและความอิ่มหนำแต่ลูกหลานต้องระวังนะอย่าเห็นคนสมัยนี้ชอบเปิดฝาหม้อข้าวทิ้งไว้หรือรีบตักข้าวออกไปทันทีที่ไฟตัดลูกหลานเอ๋ยการทำแบบนั้นมันเหมือนการรีบไล่โชคลาภให้ออกไปจากบ้านกุศโลบายโบราณบอกไว้ว่าเมื่อข้าวสุกแล้วให้ปิดฝาแง้มไว้เพียงนิดเดียวหรือรอให้ข้าวระอุต่อไปอีกสักครู่เพื่อให้ความร้อนเข้าถึงแก่นเมล็ดข้าวอย่างแท้จริงช่วงเวลานี้คือช่วงที่พลังงานกำลังควบแน่นถ้าเราใจร้อนรีบเปิดฝาพรวดพลาดพลังงานเหล่านั้นจะกระจายหายไปหมดโดยที่ยังไม่ทันได้สะสมความสิริมงคลลงในเมล็ดข้าวเลยมีอีกเคล็ดลับหนึ่งที่ยายอยากบอกตอนที่ลูกหลานจะเปิดฝาหม้อข้าวเป็นครั้งแรกหลังจากสุกให้พึมพำในใจเบาๆว่าขอให้ข้าวหม้อนี้เลี้ยงชีวิตให้รุ่งเรืองมีกินมีใช้เหลือเฟือการอธิษฐานจิตตอนที่ไอความร้อนปะทะหน้ามันคือการรับเอาพลังแห่งการหล่อเลี้ยงเข้าสู่ตัวเองอย่างแรงกล้าที่สุดคนแก่คนเฒ่าท่านว่าเวลาขวัญข้าวพุ่งเข้าหน้าอย่าเบื่อหน้าหนีให้รับเอากลิ่นหอมนั้นเข้าไปเพราะนั่นคือลมมงคลที่จะช่วยให้ใบหน้าผ่องใสมีราศีและเป็นที่รักของคนทั่วไปแล้วลูกหลานสังเกตไหมว่าข้าวที่หุงสุกใหม่ๆจะมีลักษณะการเรียงตัวของเมล็ดข้าวที่ต่างกันไปในแต่ละวัน
วันไหนที่ข้าวเรียงตัวสวยงามพูนขึ้นมาตรงกลางหม้อเหมือนรูปฝาชี้คว่ำหรือเหมือนเนินเขาเล็กๆท่านว่านั่นคือลางดีของความมั่นคงหมายความว่าครอบครัวจะมีหลักทรัพย์มีที่ดินหรือมีสมบัติชิ้นใหญ่เข้ามาในเร็ววันแต่ถ้าวันไหนเปิดมาแล้วข้าวดูยุบตัวหรือตรงกลางหม้อบุ๋มลงไปเป็นแอ่งท่านให้ระวังเรื่องการใช้จ่ายเพราะอาจจะมีเหตุให้ต้องเสียเงินก้อนใหญ่โดยไม่คาดฝันกุศโลบายเรื่องการดูหน้าข้าวนี้จริงๆมันสอนให้เราเป็นคนช่างสังเกตและใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆถ้าเราใส่ใจแม้กระทั่งหน้าตาของข้าวในหม้อเราย่อมจะใส่ใจในพฤติกรรมของคนในครอบครัวและสถานะการเงินของบ้านได้ดีขึ้นด้วยความรวยไม่ได้เริ่มจากตัวเลขในสมุดบัญชีนะลูกหลานแต่มันเริ่มจากความละเอียดละออในครัวนี่แหละอีกเรื่องหนึ่งที่คนโบราณท่านห้ามเด็ดขาดเลยคือการเคาะหม้อข้าวหรือการขูดหม้อข้าวให้เกิดเสียงดังเหง่งงางลูกหลานเอ๋ยเสียงโลหะที่กระทบกันดังแหลมเล็กนั้นมันคือเสียงที่สื่อถึงความยากจนข้นแค้นเหมือนขอทานที่เคราะห์กะลาขอข้าวคนกินการทำแบบนั้นในบ้านตัวเองเท่ากับเป็นการสาปแช่งให้ตัวเองต้องไปตกระกำลำบากหรือทำให้โชคลาภที่อยู่ในข้าวตกใจจนเตลิดเปิดเปิงไปหมดยายเคยเห็นบางบ้านลูกหลานเอาทัพพีขอบหม้อเพื่อสลัดเศษข้าวยายแทบจะวิ่งไปตีมือให้เสียตรงนั้นเลยนะลูกหลานเพราะนั่นคือการกระทำที่อัปมงคลที่สุดเสียงในครัวควรจะเป็นเสียงที่นุ่มนวลเสียงน้ำไหลเบาๆเสียงมีดกระทบเขียงเป็นจังหวะหรือเสียงหัวเราะคุยกันสนุกสนานไม่ใช่เสียงกระทักกระทันของเครื่องครัวและที่สำคัญที่สุดเมื่อข้าวสุกแล้วใครจะเป็นคนตักข้าวคนแรกนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของการส่งพลังงานจากหม้อข้าวสู่คนในบ้านลูกหลานรู้ไหมว่าการตักข้าวทัพพีแรกนั้นมีความสำคัญยิ่งกว่าการกราบพระเสียอีกในบางความเชื่อเพราะถ้าตักผิดคนหรือตักผิดวิธีโชคลาภที่สะสมมาทั้งวันอาจจะหายไปในพริบตาเดียวอยากรู้ไหมว่าทัพพีแรกต้องตักอย่างไรและต้องส่งให้ใครก่อนถึงจะรวยยกบ้านเดี๋ยวตอนหน้ายายจะมาเฉลยความลับเรื่องทัพพีมงคลให้ฟังกันทัพพีมงคลและการตักข้าวเรียกทรัพย์ทัพพีที่อยู่ในมือลูกหลานน่ะอย่ามองเป็นแค่เครื่องครัวพลาสติกหรือโลหะธรรมดานะลูกในสายตาของคนโบราณทัพพีคือมือของผู้อุปถัมภ์คือตัวกลางที่จะนำเอาความอุดมสมบูรณ์จากหม้อข้าวไปหล่อเลี้ยงชีวิตคนในครอบครัวยายจำได้ว่าคุณทวดท่านพิถีพิถันเรื่องทัพพีมากท่านจะไม่ชอบให้ใช้ทัพพีที่รอยบิ่นรอยไหม้หรือทัพพีที่ด้ามหลุดแหล่ไม่หลุดแหล่ท่านว่ามันคือลางของความบกพร่องทำมาหากินได้มาเท่าไหร่ก็จะได้แบบแหว่งวินไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเหมือนทัพพีที่ใช้เวลาลูกหลานจะจ้วงทัพพีลงไปในหม้อข้าวที่เพิ่งสุกใหม่ๆยายขอเลยนะอย่าเพิ่งรีบตักจนข้าวแตกเละให้ใช้ทัพพีค่อยๆซุยหรือตะล่อมข้าวจากขอบหม้อเข้าหาตรงกลางอย่างเบามือการซุยข้าวคือการทำให้เมล็ดข้าวได้หายใจและเรียงตัวสวยงามในทางกุศโลบายนั้นคือการฝึกให้ลูกหลานเป็นคนใจเย็นรู้จักจังหวะจะโคนไม่พรวดพลาดทำอะไรตามใจอยากเพราะคนที่ใจร้อนมักจะทำเงินทองหลุดมือไปง่ายๆเสมอที่สำคัญที่สุดคือทัพพีแรกของหม้อนั้นลูกหลานรู้ไหมว่าคนโบราณเขาจะตักทัพพีแรกไปทำอะไรเขาจะไม่ตักใส่จานตัวเองกินก่อนเด็ดขาดนะลูกทัพพีแรกที่ขาวสะอาดและหอมที่สุดนั้นเขาจะตักใส่ถ้วยเล็กๆเพื่อบูชาพระหรือวางไว้บนหิ้งบรรพบุรุษก่อนเสมอนี่คือการแสดงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองบ้านเรือนการให้ผู้อื่นหรือสิ่งสูงส่งก่อนตัวเองคือการสร้างพลังแห่งการเป็นผู้ให้ซึ่งเป็นพื้นฐานของความมั่งคั่งคนที่รู้จักให้ก่อนมักจะเป็นคนที่ดึงดูดโชคลาภได้ดีกว่าคนที่คิดแต่จะเอาเข้าตัวเพียงอย่างเดียวแล้วเวลาตักข้าวใส่จานลูกหลานสังเกตตัวเองดูนะว่าตักอย่างไรบางคนตักแบบขุดลงไปกลางหม้อจนเป็นหลุมลึกยายจะบอกให้ว่าการตักแบบนั้นในทางความเชื่อท่านว่ามันเหมือนการขุดหลุมฝังตัวเองหรือการทำให้โชคลาภสะดุดให้ตักแบบปาดจากขอบหม้อเข้ามาหาตัวเบาๆเป็นการกวักเงินกวักทองเข้าหาตัวอย่าสะบัดทัพพีแรงๆจนเมล็ดข้าวหกหล่นข้างหม้อเพราะเมล็ดข้าวที่หกหล่นคือหยาดเหงื่อของชาวนาและเป็นพระคุณของแม่โพธิ์ศพการทิ้งขว้างเพียงเมล็ดเดียวก็ถือเป็นการลดทอนบุญบารมีของตัวเองแล้วยายเคยเห็นบางบ้านชอบเอาทัพพีแช่ไว้ในหม้อข้าวแล้วปิดฝาลูกหลานเอ๋ยอย่าทำแบบนั้นเชียวล่ะการเอาของมีคมหรือของที่ใช้ตักวางทิ้งไว้ในหม้อข้าวนั้นท่านเปรียบเหมือนการมีเสี้ยนหนามปักอยู่ในคลังสมบัติทำให้คนในบ้านมีเรื่องขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกันไม่จบสิ้นตักเสร็จแล้วให้ล้างเก็บให้เรียบร้อยวางไว้ข้างหม้อบนภาชนะที่สะอาดการจัดระเบียบทัพพีให้ดีก็คือการจัดระเบียบทางเดินของเงินทองนั่นเองลูกหลานลองนึกดูนะ
ถ้าเราให้ความสำคัญกับทัพพีแรกและวิธีการตักข้าวขนาดนี้จิตใจเราจะจดจ่ออยู่กับความประณีตเพียงใดและความประณีตนี่แหละที่จะกลายเป็นเกราะคุ้มกันไม่ให้ชีวิตเราต้องตกต่ำแต่รู้ไหมลูกหลานนอกจากการตักกินเองในครอบครัวแล้วยังมีการแบ่งปันข้าวสารหรือข้าวสุกออกจากครัวเราไปสู่ผู้อื่นอีกด้วยซึ่งการแบ่งปันนี้มีอานุภาพรุนแรงนักในการแก้เคล็ดชีวิตที่ติดขัดอยากจะเล่าให้ฟังในตอนต่อไปว่าทำไมการแบ่งข้าวให้คนอื่นถึงทำให้เรารวยขึ้นได้อย่างไม่น่าเชื่อทานบารมีจากปลายทัพพี การแบ่งปันที่ไม่มีวันหมดลูกหลานเอ๋ยคนสมัยนี้มักจะกลัวว่าถ้าให้คนอื่นแล้วตัวเองจะเหลืออะไรโดยเฉพาะเรื่องเงินเรื่องทองแต่คนโบราณเขาคิดต่างออกไปนะลูกเขาเชื่อว่ายิ่งให้ยิ่งไหลมาโดยเฉพาะการแบ่งปันข้าวปลาอาหารซึ่งเป็นปัจจัย4ที่สำคัญที่สุดยายจำได้ว่าสมัยก่อนเวลาบ้านไหนหุงข้าวหอมๆหรือทำกับข้าวอร่อยๆเขาจะต้องตักใส่ถ้วยแบ่งไปให้บ้านข้างเรือนเคียงเสมอไม่ใช่เพื่ออวดร่ำอวดรวยนะลูกแต่เพื่อสร้างบุญสัมพันธ์และสายใยแห่งความอุดมสมบูรณ์ในทางพลังงานความเหนียวแน่นหรือความตระหนี่ถี่เหนียวมันคือพลังงานที่หยุดนิ่งเหมือนน้ำในบ่อที่ไม่ไหลไปไหนนานเข้ามันก็จะเน่าเสียชีวิตคนที่ขี้เหนียวข้าวสารไม่ยอมแบ่งปันใครเลยมักจะมีชีวิตที่ติดขัดทำอะไรก็มักจะมีอุปสรรคมาขวางกั้นเพราะไม่มีลมส่งเสริมจากผู้คนรอบข้างการแบ่งข้าวสารเพียงหยิบมือหรือข้าวสุกเพียง1 ทัพพีให้คนยากไร้หรือแบ่งให้เพื่อนบ้านมันคือการเปิดทางไหลของโชคลาภให้หมุนเวียนเข้ามาสู่ครัวเราลูกหลานลองสังเกตดูสิบ้านไหนที่ชอบทำบุญตักบาตรด้วยข้าวสวยที่หุงเองอย่างประณีตหรือชอบมีแขกไปใครมาแล้วต้อนรับขับสู้ด้วยข้าวปลาอาหารไม่ขาดสายบ้านนั้นมักจะไม่มีวันอับจนถึงจะมีช่วงที่ลำบากก็จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเสมอเพราะพลังแห่งการให้มันย้อนกลับมาคุ้มครองกุศโลบายนี้สอนให้เราไม่เป็นคนเห็นแก่ตัวและทำให้เราตระหนักว่าเรามีเหลือเฟือพอที่จะแบ่งปันเมื่อใจเรารู้สึกว่าเรามีมากพอเราก็จะดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาจริงๆตามกฎของความเชื่อโบราณยายมีเรื่องเล่าของเศรษฐีคนหนึ่งในหมู่บ้านข้างๆเขาไม่ได้รวยมาตั้งแต่เกิดหรอกนะแต่เขามีเคล็ดลับอยู่อย่างหนึ่งคือทุกครั้งที่เขาซื้อข้าวสารเข้าบ้าน10 ถังเขาจะตักแบ่งออก1 ถังเสมอเพื่อไปถวายวัดหรือช่วยคนจนเขาบอกว่านั่นคือค่าคุ้มครองโชคลาภของเขาการทำแบบนี้ทำให้ข้าวสารที่เหลืออีก9 ถังในครัวเขามีพลังงานที่สะอาดและศักดิ์สิทธิ์กินแล้วคนในบ้านก็แข็งแรงทำงานเก่งเงินทองก็ไหลมาเทมาจนเขากลายเป็นเศรษฐีได้ในที่สุดการแบ่งปันข้าวสารยังรวมไปถึงสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยด้วยนะลูกหลานเศษข้าวที่ติดก้นหม้ออย่าทิ้งลงท่อระบายน้ำให้เสียของให้ขูดออกมาขูดเบาๆนะลูกอย่าให้ดังแล้วนำไปวางไว้ให้มดให้พินให้ปักษาสกุณาได้จิกกินการเมตตาต่อสิ่งมีชีวิตที่เล็กกว่าคือการเสริมบารมีด้านความร่มเย็นใครที่ชีวิตร้อนรุ่มมีแต่เรื่องวุ่นวายลองหัดทำทานด้วยเศษข้าวดูสิพลังแห่งความอ่อนโยนนี้จะช่วยปรับดวงชะตาให้เย็นลงอย่างเห็นได้ชัดแต่อย่าลืมนะลูกหลานการให้ต้องเริ่มจากความเต็มใจและให้ของที่ดีเหมือนที่เรากินไม่ใช่เอาข้าวบูดข้าวเน่าไปให้คนหรือสัตว์เพราะนั่นจะเป็นการสร้างขำแทนสร้างบุญความละเอียดอ่อนในการแบ่งปันนี่แหละคือหัวใจสำคัญและเมื่อเราเรียนรู้วิธีการให้แล้วสิ่งที่ต้องระวังต่อไปคือการเก็บรักษาข้าวที่เหลือลูกหลานรู้ไหมว่าข้าวที่เหลือข้างหม้อหรือข้าวที่เรากินไม่หมดเนี่ยมันมีอาถรรพ์บางอย่างซ่อนอยู่ถ้าเก็บไม่ดีหรือทิ้งขว้างไม่ถูกวิธีมันจะกลายเป็นตัวดูดโชคลาภออกไปจากบ้านในพริบตาเดียวอยากรู้ไหมว่าต้องจัดการข้าวเหลือยังไงไม่ให้ชีวิตติดขัดเดี๋ยวตอนหน้ายายจะมาขยี้เรื่องความลับของข้าวค้างคืนให้ฟังกันต่ออาถรรพ์ข้าวเหลือค้างและการเรียกขวัญแม่โพธิ์ศพคืนเรือนลูกหลานเอ้ยเคยสังเกตไหมว่าคนสมัยนี้กินทิ้งกินขว้างกันเหลือเกินข้าวในจานเหลือเป็นกองก็เททิ้งลงถังขยะข้าวในหม้อบูดขาหม้อก็ล้างทิ้งไปแบบไม่เสียดายยายเห็นแล้วใจหายนะลูกหลานเพราะในความเชื่อโบราณข้าวทุกเม็ดคือหยาดเหงื่อและขวัญของบ้านไหนที่ปล่อยให้ข้าวเหลือค้างจนบูดหรือทิ้งขว้างข้าวสารเหมือนเป็นเศษพยะท่านว่าคนในบ้านนั้นจะทำมาหากินไม่ขึ้นชีวิตจะเจอแต่อุปสรรคเหมือนมีอะไรมาขัดลาบอยู่ตลอดเวลา
เพราะเราได้ขับไล่ขวัญข้าวหรือความโชคดีออกไปจากตัวเราเองด้วยมือของเราเอง ยายจำได้ว่าขุนทวดท่านสอนเสมอว่าอย่าให้ข้าวบูดขาหม้อเด็ดขาดเพราะกลิ่นบูดของข้าวมันคือกลิ่นของความเสื่อมกลิ่นของความอับจนถ้าบ้านไหนปล่อยให้กลิ่นนี้ลอยอบอวนอยู่ในครัวบ่อยๆพลังงานลบจะสะสมจนทำให้คนในบ้านเจ็บไข้ได้ป่วยบ่อยเงินทองที่หามาได้จะถูกใช้ไปกับค่ารักษาพยาบาลจนหมดสิ้นหากลูกหลานรู้ตัวว่าทานไม่หมดจริงๆให้ตักข้าวที่เหลือออกมาใส่ถ้วยสะอาดแล้วแช่ตู้เย็นไว้หรือถ้านำมาทำเป็นข้าวต้มข้าวผัดในมื้อถัดไปได้นั่นแหละคือการต่อยอดโชคลาภการนำข้าวที่เหลือมาปรุงใหม่ด้วยความใส่ใจคือการบอกแม่โพธิ์ศพว่าเรารู้คุณค่าของท่านและท่านจะตอบแทนเราด้วยความอุดมสมบูรณ์ที่ไม่สิ้นสุดอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนักคือการล้างหม้อข้าวที่บูดถ้าเผลอปล่อยให้บูดไปแล้วอย่าแค่นำไปล้างน้ำธรรมดานะลูกหลานให้ใช้น้ำผสมเกลือเม็ดเล็กน้อยล้างเพื่อเป็นการล้างอาถรรพ์และความอับมงคลออกไปเกลือจะช่วยดูดซับพลังงานที่เสียออกไปจากหม้อข้าวของเราจากนั้นให้นำหม้อไปตากแดดให้แห้งสนิทเพื่อให้แสงอาทิตย์ช่วยชำระล้างอีกแรงก่อนจะนำกลับมาหุงใหม่ให้ตั้งจิตขอขมาแม่โพธิ์ศพเบาๆว่าเราเผลอไผลไปขอให้ท่านกลับมาคุ้มครองครัวเราเหมือนเดิมการทำแบบนี้ไม่ใช่เรื่องงมงายนะลูกแต่มันคือการฝึกให้เราเป็นคนมีสติและรับผิดชอบต่อสิ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิตเราลูกหลานลองคิดดูนะถ้าเรื่องเล็กๆอย่างการดูแลข้าวในหม้อเรายังทำไม่ได้แล้วเราจะไปบริหารงานใหญ่หรือดูแลทรัพย์สินมหาศาลได้อย่างไรความร่ำรวยที่ยั่งยืนมันเริ่มจากพื้นฐานของความกตัญญูต่ออาหารมื้อเล็กๆนี่แหละคนที่รู้จักเก็บออมแม้แต่เศษข้าวคือคนที่จะไม่มีวันอับจนเพราะเขารู้จักค่าของเงินทุกบาททุกสตางค์แต่รู้ไหมลูกหลานนอกจากการจัดการข้าวที่เหลือแล้วฝาหม้อข้าวหรือฝาถังข้าวสารก็มีความลับที่ซ่อนอยู่เช่นกันการเปิดปิดฝาในจังหวะที่ผิดหรือการวางฝาทิ้งไว้แบบไม่ใส่ใจอาจจะเป็นการเปิดทางให้โชคลาภรั่วไหลออกไปได้โดยไม่รู้ตัวอยากรู้ไหมว่าฝาหม้อข้าวมีความสำคัญอย่างไรเดี๋ยวตอนหน้ายายจะขยี้เรื่องนี้ให้ฟังความลับของฝาปิดและการกักเก็บพลังงานมหาศาลลูกหลานรู้ไหมว่าฝาปิดเนี่ยแหละคือตัวกำหนดว่าพลังงานไหลเวียนในครัวจะรั่วหรือจะรุ่งคนโบราณท่านถือหนักถือหนาว่าห้ามเปิดฝาถังข้าวสารทิ้งไว้เด็ดขาดแม้จะเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆหลังจากตักข้าวเสร็จก็ตามทำไมถึงห้ามล่ะในเชิงกุศโลบายการเปิดฝาทิ้งไว้คือการเชื้อเชิญให้มดมอดแมลงหรือฝุ่นผงลงไปปนเปื้อนในข้าวแต่ในทางความเชื่อและพลังงานฝาถังข้าวสารเปรียบเสมือนฝาคลังสมบัติถ้าลูกหลานเปิดทิ้งไว้เรื่อยเปื่อยมันสื่อถึงความประมาทเลินเล่อในการรักษาทรัพย์สินเงินทองที่หามาได้ก็จะปลิวหายไปตามลมมีเรื่องให้จ่ายออกไปแบบไม่รู้ตัวเหมือนประตูบ้านที่เปิดทิ้งไว้ใครจะเดินเข้าเดินออกไปหยิบฉวยอะไรก็ได้โชคลาภของลูกหลานก็จะถูกลมพัดพาออกไปจนหมดสิ้นยายเคยเห็นบางบ้านชอบวางฝาหม้อข้าวหรือฝาถังข้าวสารแบบหงายขึ้นลูกหลานเอ๋ยการวางหงายฝาบนพื้นหรือบนโต๊ะครัวน่ะท่านว่ามันเป็นการหงายรับความสวยและเป็นการทิ้งพลังงานมงคลที่ติดมากับไอ้น้ำข้าวให้ระเหยหายไปหมดเวลาวางฝาให้วางตะแคงหรือวางในที่ที่จัดเตรียมไว้เฉพาะและเมื่อตักข้าวเสร็จต้องปิดให้สนิททันทีเสียงปิดฝาที่ดังกริกอย่างมั่นคงคือเสียงที่บอกว่าสมบัติในบ้านนี้ถูกเก็บรักษาอย่างดีแล้วมีอีกเคล็ดลับหนึ่งที่คนเฒ่าคนแก่เขาแอบทำกันคือการนำยันโภคทรัพย์หรือรูปภาพที่เป็นมงคลอย่างรูปปลาคู่หรือรูปถุงเงินถุงทองมาติดไว้ที่ด้านในของฝาถังข้าวสารติดในส่วนที่ไม่ได้สัมผัสข้าวโดยตรงนะลูกเพื่อให้ทุกครั้งที่เราเปิดฝาออกมาพลังงานมงคลเหล่านั้นจะสะท้อนกลับลงไปในเมล็ดข้าวสารเป็นการประจุพลังแห่งความมั่งคั่งลงไปทุกวันๆยิ่งถ้าเราเป็นคนปิดฝาด้วยความเบามือและด้วยใจที่ขอบคุณความอุดมสมบูรณ์ก็จะยิ่งทวีคูณลูกหลานเอ๋ยการใส่ใจเรื่องฝาปิดนี้ยังสอนให้เราเป็นคนรอบคอบ
คนที่ปิดฝาหม้อข้าวสนิททุกครั้งย่อมจะเป็นคนที่ปิดช่องโหว่ในธุรกิจหรือการงานได้ดีเช่นกันความสำเร็จมันไม่ได้มาจากโชคลาภที่ลอยลงมาเพียงอย่างเดียวแต่มันมาจากนิสัยที่เราสร้างขึ้นในทุกๆวันนี่แหละและเมื่อเรามีนิสัยที่รอบคอบในการเก็บรักษาแล้วสิ่งที่ต้องคำนึงถึงต่อไปคือการให้ยืมลูกหลานรู้ไหมการที่เพื่อนบ้านมาขอยืมข้าวสารเนี่ยมันมีกฎเหล็กที่ถ้าทำผิดชีวิตอาจจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือได้เลยทีเดียวอยากรู้ไหมว่าทำไมเราถึงห้ามให้คนอื่นมาตักข้าวสารในถังเราโดยตรงเดี๋ยวตอนหน้ายายจะมาขยายความเรื่องการแบ่งปันที่มีขอบเขตให้ฟังเขตห่วงห้ามก้นครัวและอาถรรพ์การหยิบยืมโชคลาภลูกหลานเอ๋ยใจคนเราน่ะมีความเมตตานั้นเป็นเรื่องดีแต่ความเมตตาต้องมีขอบเขตและมีสติกำกับด้วยนะลูกยายจำได้ว่าสมัยก่อนเวลาเพื่อนบ้านขัดสนจนถึงขนาดต้องมาขยับปากขอยืมข้าวสารไปหุงประทังชีวิตยายทวดท่านจะย้ำนักย้ำหนาว่าห้ามให้เขาก้าวเข้ามาตักข้าวในถังเราเด็ดขาดลูกหลานลองนึกตามยายนะครัวคือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ถังข้าวสารคือคลังพลังงานที่เจ้าของบ้านสะสมมาด้วยหยาดเหงื่อและแรงกายแรงใจการที่คนนอกบ้านหรือคนที่มีพลังงานความขัดแคลนพลังงานของความขัดสนเดินดุ่มๆเข้ามาแล้วเอาทัพพีหรือขันของเขาจ้วงลงไปในถังข้าวสารของเรานั้นในทางความเชื่อท่านถือว่าเป็นการล้วงเอาโชคลาภของเราออกไปโดยตรงคนโบราณท่านว่ามือของคนขอยืมมักจะมีหลมแห่งความพร่องติดมาด้วยเมื่อเขาจ้วงลงไปพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์ในถังข้าวสารจะถูกรบกวนทันทียายเคยเห็นมากับตาบ้านที่ใจดีเกินเหตุยอมให้คนนั้นคนนี้มาตักข้าวไปตามใจชอบไม่นานนักบ้านนั้นเองนั่นแหละที่กลับกลายเป็นคนขัดสนเสียเองเงินทองที่เคยไหลมาเทมาก็เริ่มสะดุดติดขัดเหมือนมีอะไรมาขวางกั้นเพราะเราเปิดช่องให้ขวัญข้าวของเราถูกแบ่งแยกกระจายไปสู่คนอื่นโดยไม่มีการควบคุมวิธีที่ถูกที่ยายอยากให้ลูกหลานจำไว้คือถ้าใครเดือดร้อนมาขอยืมข้าวสารให้ลูกหลานเป็นคนตักข้าวจากถังของตัวเองด้วยมือของตัวเองแล้วนำออกมามอบให้เขาที่นอกครัวหรือที่หน้าบ้านการทำแบบนี้คือการแบ่งปันผลผลิตแต่ไม่ได้แบ่งปันรากฐานของความโชคดีลูกหลานตักออกมาใส่ถุงหรือใส่ภาชนะอื่นมอบให้เขาด้วยใจที่เมตตานั่นคือการทำทานที่ได้บุญมหาศาลแต่เป็นการทำทานที่ยังรักษาคลังสมบัติของเราไว้ได้อย่างมั่นคงอีกเรื่องหนึ่งที่ลูกหลานอาจจะไม่เคยรู้คือเรื่องของเวลาในการให้ยืมคนโบราณท่านห้ามให้ยืมข้าวสารตอนโผล่เพลหรือตอนที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินเป็นอันขาดท่านว่าช่วงเวลานั้นคือช่วงที่ประตูโชคลาภกำลังจะปิดถ้าเราส่งข้าวสารออกจากบ้านในเวลานั้นมันคือลางร้ายว่าสมบัติพระสถานจะไหลออกตามพระอาทิตย์ไปแล้วจะไม่กลับมาอีกเลยให้รอจนถึงเช้าวันรุ่งขึ้นหรือให้เขามารับตอนที่ตะวันตรงหัวจะดีที่สุดเพราะพลังงานแห่งการเติบโตกำลังแรงลูกหลานลองสังเกตดูนะคนที่ทำงานเก่งแต่เงินหายหมดมักจะเป็นคนที่ปฏิเสธคนไม่เป็นและปล่อยให้คนอื่นเข้ามาวุ่นวายกับทรัพยากรส่วนตัวมากเกินไปกุศโลบายเรื่องถังข้าวสารนี้มันสอนให้เราเป็นคนรู้จักรักษาผลประโยชน์ของตัวเองและครอบครัวก่อนที่จะไปช่วยคนอื่นเหมือนเวลาอยู่บนเครื่องบินที่เขาบอกให้เราใส่หน้ากากออกซิเจนให้ตัวเองก่อนนั่นแหละลูกถ้าเราเองยังเอาตัวไม่รอดข้าวในถังยังแห้งขอดเราจะไปช่วยใครได้อย่างยั่งยืนและจริงไหมการมีขอบเขตในครัวจึงไม่ใช่เรื่องของความขี้เหนียวแต่มันคือการเคารพพลังงานของตัวเองเมื่อเราเคารพถังข้าวสารของเราคนอื่นก็จะเกรงใจและเคารพในพื้นที่ของเราตามไปด้วยความรวยมันเริ่มจากการมีขอบเขตที่ชัดเจนแบบนี้แหละลูกหลานและเมื่อเราจัดการเรื่องคนรอบข้างได้แล้วสิ่งที่สำคัญต่อมาคือการดูแลไส้ในของถังข้าวสารให้ดีที่สุดเพราะเมล็ดข้าวแต่ละชนิดแต่ละถุงที่ลูกหลานเลือกมาหุงกินนั้นมันมีพลังงานลึกๆที่จะช่วยส่งเสริมให้ชีวิตที่ติดขัดกลับมาลื่นไหลได้อย่างน่าอัศจรรย์เหลือเกินอยากรู้ไหมล่ะว่าข้าวแบบไหนที่จะช่วยเปลี่ยนโหมดชีวิตจากร่วงให้กลับมารุ้งได้จริงๆเดี๋ยวตอนหน้ายายจะขยี้เรื่องความลับของสายพันธุ์ข้าวให้ฟังต่อพลังแห่งรวงทองและการเลือกข้าวสารเปลี่ยนโชคชะตาคนโบราณท่านเรียกข้าวสารว่ารวงทองเพราะท่านเปรียบข้าวคือทองคำที่มีชีวิตถ้าลูกหลานอยากให้ชีวิตที่เคยติดขัดทำอะไรก็ฝืดเคือง
กลับมาเลื่องไหลเหมือนน้ำมันเคลือบทองยายอยากให้ลูกหลานหันมาพิถีพิถันกับการเลือกข้าวสารที่นำมาบรรจุลงในถังไม้หรือไหดินเผาของลูกหลานให้มากขึ้นยายสังเกตเห็นมานานแล้วว่าบ้านไหนที่เลือกใช้ข้าวสารคุณภาพดีที่มีเมล็ดเรียวยาวขาวสะอาดและมีกลิ่นหอมกรุ่นเป็นธรรมชาติบ้านนั้นมักจะมีพลังงานของความประณีตแฝงอยู่เสมอทำไมถึงเป็นแบบนั้นและลูกหลานลองนึกภาพตามยายนะเมื่อลูกหลานเลือกซื้อข้าวที่ได้รับการคัดสรรมาอย่างดีไม่แตกหักป่นปี้เมล็ดที่สมบูรณ์เหล่านั้นคือสัญลักษณ์ของความเต็มเม็ดเต็มหน่วยเมื่อเราหุงข้าวที่สมบูรณ์กินทุกวันใจของเราจะถูกขัดเกลาให้เป็นคนละเอียดละออกลิ่นหอมจากเมล็ดข้าวชั้นดีที่ลอยฟุ้งไปทั่วบ้านตอนหุงนั่นแหละคือเครื่องบำบัดจิตใจชั้นเลิศมันช่วยลดความเครียดความวิตกกังวลเรื่องเงินทองได้อย่างประหลาดเมื่อใจเรานิ่งใจเรามีสุขสติปัญญาก็จะเกิดและสติปัญญานี่แหละคือตัวแก้ปัญหาชีวิตที่ติดขัดได้ดีที่สุดยิ่งถ้าลูกหลานได้เลือกใช้ข้าวหอมมะลิที่ขัดสีมาอย่างพอเหมาะหรือข้าวกล้องที่ยังมีรำข้าวและจมูกข้าวติดอยู่ครบถ้วนพลังงานจากธาตุดินและสารอาหารที่เต็มเปี่ยมจะช่วยให้ร่างกายลูกหลานแข็งแรงมีกำลังวังชาในการออกไปทำมาหากินยายจะบอกให้ว่าความจนมันกลัวคนที่มีพลังงานสูงนะลูกถ้าลูกหลานกินข้าวดีร่างกายดีจิตใจเบิกบานความอับจนมันเกาะเราไม่ติดหรอกการเลือกข้าวสารที่ดีจึงเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในครัวเพราะมันคือการซ่อมแซมรากฐานของชีวิตจากภายในสู่ภายนอกสมัยนี้มีข้าวให้เลือกเยอะแยะไปหมดยายอยากแนะนำให้ลูกหลานลองหาข้าวสารที่สะอาดปราศจากมอดและแมลงมีความชื้นที่พอดีและบรรจุในบรรจุภัณฑ์ที่มิดชิดมาไว้ติดบ้านไว้เสมอการเห็นข้าวที่สวยงามเต็มถังอยู่ทุกวันมันคือการตอกย้ำความมั่งคั่งลงไปในจิตใต้สำนึกลูกหลานคนไหนที่รู้สึกว่าเหนื่อยง่ายทำงานเท่าไหร่ก็ไม่เห็นผลลองเปลี่ยนจากข้าวเกรดต่ำๆที่กินไปเพราะแค่ให้จบมื้อมาเป็นการคัดสรรข้าวที่หอมนุ่มและมีคุณภาพดูสิแล้วจะรู้ว่าความรู้สึกรวยจากข้างในมันส่งผลต่อยอดเงินในบัญชีได้อย่างไรยายเคยเห็นคนหนุ่มสาวสมัยนี้ชอบซื้อข้าวถุงเล็กๆมาทิ้งไว้จนเก่าเก็บจนกลิ่นเหม็นอับยายขอเตือนเลยนะลูกว่านั่นคือการสะสมพลังงานที่ตายแล้วให้ซื้อข้าวที่ใหม่เสมอและขยันเติมให้เต็มถังด้วยข้าวที่มีคุณภาพดีที่สุดเท่าที่จะหาได้ยายรับรองเลยว่าเมื่อลูกหลานให้เกียรติกระเพาะอาหารด้วยข้าวที่ดีแม้โผศกท่านจะประทานโชคลาภกลับมาให้อย่างคาดไม่ถึงเลยล่ะแต่อย่าเพิ่งคิดว่าแค่เปลี่ยนข้าวแล้วจะจบนะลูกหลานเพราะยังมีขั้นตอนสุดท้ายที่เป็นการปิดยอดความมงคลทั้งหมดซึ่งหลายคนพลาดไปอย่างน่าเสียดายนั่นคือการจัดการกับถังข้าวสารในวันที่ข้าวหมดและการก้าวเข้าสู่รอบใหม่ของการสร้างตัวอยากรู้ไหมว่าต้องทำพิธีล้างถังอย่างไรให้เงินทองไหลเข้ามาทวีคูณในรอบถัดไปเดี๋ยวตอนหน้ายายจะมาสรุปบทเรียนและให้ข้อคิดปิดท้ายพร้อมเคล็ดลับสุดท้ายที่จะทำให้ชีวิตลูกหลานไม่ติดขัดไปตลอดกาลการชำระคลังเสบียงและการตั้งต้นใหม่สู่ความมั่งคั่งลูกหลานเอ๋ยชีวิตคนเรามันก็เหมือนถังข้าวสารนั่นแหละเมื่อใช้ไปนานๆมันก็ย่อมมีเศษฝุ่นเศษผงหรือคราบความเศร้าหมองเกาะกินอยู่บ้างยายจะบอกความลับอย่างหนึ่งให้ฟังนะก่อนที่ลูกหลานจะเริ่มเติมข้าวสารชุดใหม่ลงไปในถังหรือในวันที่ลูกหลานรู้สึกว่าชีวิตมันถึงทางตันจริงๆให้ทำพิธีล้างถังเรียกทรัพย์เสียก่อนวิธีการก็คือให้ตักข้าวสารที่เหลืออยู่น้อยนิดนั้นออกมาใส่ภาชนะอื่นไว้ให้หมดอย่าให้เหลือแม้แต่เม็ดเดียวจากนั้นให้นำถังข้าวสารไปล้างด้วยน้ำสะอาดที่ผสมเกลือเม็ดและใบส้มปล่อยหรือใบมะกรูดเพื่อเป็นการล้างอาถรรพ์ความยากจนและพลังงานที่หยุดนิ่งออกไปให้สิ้นซากเมื่อล้างเสร็จแล้วให้นำถังไปตากแดดจัดๆให้แห้งสนิทแสงแดดคือพลังธาตุไฟที่จะช่วยกระตุ้นโชคลาภให้ตื่นตัวพอลูกหลานยกถังที่สะอาดเอี่ยมและอุ่นด้วยไอแดดกลับเข้ามาในครัวให้ลูกหลานนำผ้าสะอาดสีแดงมาปูที่ก้นถังแล้ววางเหรียญมงคลลงไปเหมือนที่ยายเคยสอนไว้ในตอนต้นๆขั้นตอนนี้คือการรีเซ็ตหรือการตั้งค่าชีวิตใหม่จากศูนย์สู่ความรวยมหาศาล
และหัวใจสำคัญที่จะทำให้การเริ่มต้นใหม่นี้มั่นคงที่สุดคือการเลือกสิ่งที่ลูกหลานจะบรรจุลงไปในถังที่สะอาดนี้ยายอยากแนะนำให้ลูกหลานเลือกใช้ข้าวหอมมะลิแท้คัดพิเศษเกรดส่งออกที่เมล็ดเรียวยาวขาวสะอาดราวกับมุกเพราะข้าวที่มีคุณภาพสูงเช่นนี้จะมีพลังงานที่บริสุทธิ์และเข้มข้นที่สุดเมื่อลูกหลานเลือกข้าวที่สะอาดปราศจากสิ่งเจือปนและมีกลิ่นหอมกรุ่นของดอกมะลิที่เป็นเอกลักษณ์มาบรรจุลงในถังพลังแห่งความละเมียดละไมนี้จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างรวดเร็วข้าวที่ดีจะช่วยปรับสมดุลธาตุในร่างกายให้แข็งแรงจิตใจแจ่มใสไม่หงุดหงิดง่ายซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของการเจรจาธุรกิจหรือการทำงานให้ประสบความสำเร็จการที่ลูกหลานหันมาใส่ใจเลือกข้าวสารชั้นเลิศที่มีสารอาหารครบถ้วนและมีความนุ่มนวลชวนรับประทานมันคือการบอกกับตัวเองว่าเรามีค่าพอสำหรับสิ่งที่ดีที่สุดและเมื่อลูกหลานเชื่อเช่นนั้นโลกก็จะจัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดมาให้เองลองเปลี่ยนจากข้าวที่กินเพียงเพื่อให้อิ่มท้องมาเป็นข้าวที่กินแล้วอิ่มอกอิ่มใจมีความสุขทุกคำที่เคี้ยวแล้วลูกหลานจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับโชคลาภในกระเป๋าอย่างไม่น่าเชื่อเลยทีเดียวลูกหลานเอ๋ยเรื่องราวที่ยายเล่ามาทั้งหมดนี้หากลูกหลานเห็นว่าเป็นประโยชน์และอยากให้บุญสัมพันธ์ของเรายั่งยืนสืบไปยายขอเชิญชวนให้ลูกหลานช่วยกันแสดงความคิดเห็นบอกเล่าเรื่องราวการดูแลครัวของตัวเองหรือจะกดติดตามและแบ่งปันเรื่องราวนี้ออกไปให้กว้างขวางเพื่อเป็นการส่งต่อธรรมทานและกุศโลบายอันดีงามให้แก่ผู้อื่นการแชร์เรื่องราวที่เป็นสิริมงคลถือเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลอย่างหนึ่งนะลูกหลานใครที่กดติดตามและแบ่งปันยายก็ขออวยพรให้มีกินมีใช้ไม่รู้จบมีแม่โพธิ์ศพคอยคุ้มครองครัวเรือนให้รุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปแต่ก่อนที่เราจะลาจากกันไปในวันนี้ยายยังมีบทสรุปสุดท้ายที่สำคัญที่สุดและเป็นกุญแจทองคำที่จะไขความลับของชีวิตที่ไม่มีวันติดขัดตลอดกาลมันไม่ใช่แค่เรื่องของข้าวสารแต่มันคือเรื่องของหัวใจที่ลูกหลานมีต่อโลกใบนี้อยากรู้ไหมว่าความลับสุดท้ายนั้นคืออะไรเดี๋ยวตอนหน้าซึ่งเป็นตอนจบยายจะมาถ่ายทอดวิชาชีวิตชิ้นสุดท้ายให้ลูกหลานได้รับไปเป็นมงคลชีวิตลูกหลานเอ๋ยเมื่อถึงตรงนี้ยายขอบใจที่ลูกหลานนั่งฟังยายเล่าเรื่องเก่าๆมายาวนานถึง18 ตอนเรื่องของข้าวสารและการจัดการห้องครัวที่ยายบอกไปทั้งหมดนั้นหากมองให้ลึกลงไปให้ถึงแก่นแท้ลูกหลานจะพบว่ามันไม่ใช่เรื่องของไสยศาสตร์หรือความงมงายเลยแต่มันคือศาสตร์แห่งการมีสติและศิลปะแห่งความกตัญญูที่คนโบราณท่านสรุปไว้ให้เราใช้เป็นเครื่องเตือนใจในการดำเนินชีวิตความลับสุดท้ายที่ยายจะบอกลูกหลานก่อนจะลาจากกันไปในวันนี้คือหัวใจแห่งความพอดีลูกหลานเอ๋ยต่อให้ถังข้าวสารจะใหญ่โตเพียงใดต่อให้มีเหรียญทองหนุนก้นถังมากมายแค่ไหนแต่ถ้าหัวใจของลูกหลานยังเต็มไปด้วยความโลภความริษยาหรือความประมาทข้าวสารเหล่านั้นก็ไม่สามารถช่วยให้ชีวิตราบรื่นได้จริงหรอกพลังที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดไม่ได้อยู่ที่เมล็ดข้าวแต่อยู่ที่เจตนาของผู้กินและผู้ปรุงต่างหากจำไว้นะลูกหลานการที่เราดูแลถังข้าวสารให้เต็มอยู่เสมอมันสอนให้เราเป็นคนไม่ประมาทการที่เราทำความสะอาดครัวให้เรียบร้อยมันสอนให้เราเป็นคนมีระเบียบและการที่เราแบ่งปันข้าวปลาอาหารให้ผู้อื่นมันสอนให้เราเป็นคนมีเมตตาคุณธรรม3ประการนี้แหละคือตัวแก้เคล็ดชีวิตที่ติดขัดได้ชะงักนักคนที่ไม่ประมาทย่อมไม่มีวันล้มละลายคนที่มีระเบียบย่อมจัดการปัญหาได้รวดเร็วและคนที่มีเมตตาย่อมมีมิตรสหายคอยช่วยเหลือยามตกยากนี่คือความหมายที่แท้จริงของคำว่าชีวิตไม่ติดขัดยายอยากให้ลูกหลานมองเม็ดข้าวในจานทุกมื้อด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปนะต่อจากนี้ไปทุกคำที่ตักเข้าปากให้รู้สึกถึงพระคุณของดินฟ้าอากาศ
และหยาดเหงื่อของชาวนาที่ส่งมาถึงเรา เมื่อเรากินด้วยความกตัญญูข้าวจะกลายเป็นทิพย์โอสถที่รักษาทั้งกายและใจ อย่ากินข้าวไปพร้อมกับความโกรธอย่ากินข้าวไปพร้อมกับการนินทาใครเพราะนั่นเท่ากับเรากินยาพิษเข้าไปทำลายโชคลาภของตัวเองมรดกที่ยายมอบให้ลูกหลานผ่านบทบรรยายทั้ง18ตอนนี้คือวิชาชีวิตที่ไม่มีสอนในตำราไหนแต่มันคือลมหายใจของบรรพบุรุษที่อยากให้ลูกหลานอยู่ดีมีสุขยายหวังว่าหลังจากฟังจบแล้วลูกหลานจะเดินเข้าครัวไปลูบถังข้าวสารเบาๆแล้วยิ้มให้แม่โพศกด้วยความจริงใจแล้วลูกหลานจะพบว่าปาฏิหาริย์แห่งความอุดมสมบูรณ์นั้นมันอยู่ใกล้ตัวเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสนี้เองก่อนจากกันยายขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและอำนาจบุญบารมีของแม่โพศพจงดลบันดาลให้ลูกหลานทุกคนมีแต่ความสุขกายสบายใจคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองให้ข้าวในหม้ออย่าได้แห้งให้เงินในกระเป๋าอย่าได้ขาดมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองสืบไปตราบชั่วกาลนานนะลูกหลานนะยายต้องไปพักแล้วล่ะลมหนาวเริ่มมาแล้วดูแลสุขภาพกันด้วยนะลูกหลานเอ๋ย